ซึ่งมันก็อาจจะลำบากหน่อยนิดนึงนะมันก็ไม่นิดเท่าไหร่กำลังไฟเราเพิ่มขึ้นมาเป็น40กิโลวัตต์แล้วนะครับชาร์จไป11นาทีได้แบตจาก 45% นะครับขึ้นมาที่ 63% คือไฟมันค่อนข้างก้มต่ำนี่ในโหมด normal นี่กดคันเร่งแป๊บเดียวก็ขึ้นมาสุดแล้วสุดที่126กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอุณหภูมิแบตเนี่ยอยู่ประมาณ32องศานะครับซึ่งก็บอกได้เลยว่าเฮ้ยมันนุ่มอยู่นะเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งลงแบบอย่างเงี้ยแล้วก็แบบขูขาด้วยช่วงนี้ก็เป็นทางชันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเป็นชันแล้วก็สลับกับโค้งถ้าดูจากในแผนที่ตอนนี้นะครับก็จะเห็นโค้งเพียบเลยอุณหภูมิภายนอกเนี่ยประมาณ22-24องศาโอ้0%ที่เห็นเหนื่อยอยู่เนี่ยเพราะว่าให้เชงเป็นคนหมุนพวงมาลัยสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะแล้ววันนี้เชงกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% ที่หลายๆคนเนี่ยรีเควสต์มานะคะว่าช่วยรีวิวให้ชมหน่อยก็คือเจ้าอู้หลิงบิงโกนั่นเองนะคะสำหรับอู้หลิงบิงโกเนี่ยเชงกับก๊อฟได้ไปงานเปิดตัวด้วยนะคะแล้วก็มีถ่ายไลฟ์นะคะไว้ด้วยใครสนใจอยากดูงานเปิดตัวก็กดไปดูในไลฟ์ได้นะและสำหรับวันนี้นะคะก็ตามที่ทุกคนรีเควสต์มาเลยคลิปนี้เนี่ยเราจะพาทั้งขับทางไกลแล้วก็ขับขึ้นเขาด้วยนะสำหรับช่วงของการขับทางไกลนะคะขอบคุณทางวู่หลิงไทยแลนด์นะคะที่ให้เรายืมรถมาขับรีวิวทางไกลให้ได้ชมกันและสำหรับการขับขึ้นเขานะคะขอบคุณทางวู่หลิงเชียงใหม่แสงชัยนะคะที่ให้เรายืมรถเนี่ยนำไปขับขึ้นเขาให้ได้ชมกันด้วยและคันที่อยู่กับเราตรงนี้นะคะเป็นวู่หลิงบิงโกรุ่น DC นะคะโดยวู่หลิงบิงโกที่เข้าไทยนะคะจะมีทั้งหมด2รุ่นก็คือรุ่น AC แล้วก็รุ่นชาร์จ DC นะคะรุ่นชาร์จ AC เนี่ยราคาเปิดตัวเนี่ยจะอยู่ที่ 419,000 บาทแล้วก็เพิ่ม 30,000 นะคะก็จะได้เป็นรุ่น DC นะคะก็คือรุ่นชาร์จเร็วที่ 449,000 บาทและนอกจากนี้นะคะคุณสามารถที่จะจ่ายเพิ่มอีก 30,000 บาทนะคะเพื่อที่จะเพิ่มฟีเจอร์พิเศษแบบไอคอนนะคะซึ่ง 30,000 บาทที่คุณจ่ายเพิ่มไปส่วนตัวมองว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้เพิ่มมาเนี่ยเรื่องแรกเลยก็คือ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายมีตัวกล้องหน้าแบบ built-in ในรถมาให้เลยนะคะอันนี้ที่ให้มาจะเป็น Full HD 1080p มีเรื่องของตัวชาร์จที่บ้านนะคะ Wall Box ให้ด้วยเลยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีเรื่องของ Passive Lifetime Warranty ด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยรายละเอียดก็สอบถามได้ที่ทางโชว์รูมนะคะคันที่อยู่กับเราตัวนี้ก็คือตัวท็อปรุ่น DC และเป็นไอคอนแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่เดินทางกันเนี่ยเดี๋ยวยังไงจะได้ดูทั้งเรื่องของค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานความรู้สึกประสบการณ์ในการขับขี่นะคะสำหรับสเปคของวู่หลิงนะคะทั้งรุ่น AC แล้วก็ DC เนี่ยแบตเตอรี่ที่ใช้เนี่ยจะเป็นตัว LFP ความจุอยู่ที่ 31.9 กิโลวัตต์อเวอร์นะคะระยะทางที่วิ่งได้ตามมาตรฐาน CLTC เนี่ยจะอยู่ที่333กิโลเมตรคันนี้เนี่ยถ้าเป็นชาร์จ AC นะคะจะชาร์จได้เร็วสูงสุดที่7กิโลวัตต์ถ้าเป็น DC เนี่ยก็จะสามารถชาร์จเร็วสูงสุดได้ที่50กิโลวัตต์คันนี้เนี่ยให้แรงม้ามาที่68แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่150นิวตันเมตรแม็กซ์สปีดของคันนี้จะอยู่ที่120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะซึ่งก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการขับขี่ตามกฎจราจรของประเทศไทยณปัจจุบันแล้ววันนี้นะคะเราจะพาขับเจ้าอู้หลิงบิงโกกันก็จะได้ดูทั้งภายนอกภายในนะคะแล้วก็ฟีลการขับขี่ระยะทางที่วิ่งได้จริงบนถนนด้วยนะก่อนที่เราจะไปเดินดูรอบคันนะคะก็ฝากกดติดตามช่อง CG Go ด้วยนะคะกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะโอเคเดี๋ยวเรามาเดินชมรอบคันกันเลยดีกว่าเริ่มจากด้านหน้านะคะโลโก้เขานี่ก็เป็นเอกลักษณ์เห็นได้ชัดบนท้องถนนเลยสำหรับในไทยนะคะจะมี3สีให้เลือกนะสีที่อยู่กับเรานี่คือสีมิลค์ทีแล้วก็จะมีสีเขียวมูสกรีนแล้วก็สีฟ้า Galaxy Blue ให้เลือกนะคะตัวไฟเนี่ยจะเป็น LED นะคะด้านหน้าเนี่ยจะเป็น X shape แล้วก็จะมีตัว projector lens ให้ด้วยคันนี้เนี่ยช่องชาร์จเขาจะอยู่ที่ด้านหน้านะคะทางซ้ายแล้วก็ทางขวาเนี่ยจะเป็นช่องชาร์จช้านะคะที่ให้มากับตัวรถเนี่ยมันจะเป็นช่องชาร์จแบบ GBT ซึ่งเขาก็จะให้ตัวปลั๊กแปลงนะคะเพื่อแปลงมาเป็นตัว Type 2 เพื่อใช้กับบ้านเราชาร์จ AC ได้ส่วนฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นช่องชาร์จ DC ซึ่งก็จะให้ปลั๊กแปลงมาเช่นกันล้อที่ให้มาเนี่ยจะเป็นล้อขนาด15นิ้วนะคะเป็นล้อกระทะ
ก็จะมีฝาครอบให้มาด้วยแบบนี้นะคะลายก็ค่อนข้างน่ารักสดใสสอดรับกับตัวรถดีนะแล้วก็ตัวยางที่ให้มาเนี่ยจะเป็นยาง Green Max HP 185/60R15 ดีไซน์รถเนี่ยจะเป็นสีทูโทนนะคะก็คือครึ่งบนเนี่ยจะเป็นสีดำคันนี้หลังคาทึบนะคะก็เหมาะกับอากาศบ้านเรานะจริงๆแล้วก็ตัวกระจกข้างนะคะอันนี้ก็จะมีไฟสัญญาณเวลาเรากดไฟฉุกเฉินหรือว่าเลี้ยวขวาไม่มีกล้องที่ใต้กระจกข้างนะคะคันนี้เนี่ยไม่มีกล้องด้านหน้ากระจกข้างไม่มีจะมีกล้องที่ด้านหลังแล้วก็สำหรับแฮนเดิลในการเปิดก็เป็นแบบคลาสสิกนะคะก็เปิดปกติเลยแล้วก็สำหรับประตูหน้านะคะทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารเนี่ยก็จะมีปุ่มสำหรับกดเพื่อปลดล็อกรถด้วยแต่จริงๆแล้วถ้าเรามีกุญแจค่ะแล้วเดินเข้ามาใกล้รถเนี่ยรถก็จะปลดล็อกให้เลยด้วยนะคะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3ก็จะอยู่ตรงนี้คันนี้กล้องหลังเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะอยู่เหนือป้ายทะเบียนรถแล้วก็สำหรับการเปิดกระโปรงหลังนะคะตรงข้างๆตัวกล้องนะคะจะมีสวิตช์ที่เราดันขึ้นมานะคะก็กด1ทีก่อนจะได้ยินเสียงแก๊กนะคะและตรงนี้ก็จะเป็นร่องให้เราสอดนิ้วเข้าไปเพื่อเปิดนะคะก็เปิดได้ง่ายเลยนะคะไม่ต้องใช้แรงเลยเพราะว่ามีโชคช่วยด้านหลังเนี่ยก็ห้องเก็บของเนี่ยดูเหมือนจะมีพื้นที่จำกัดใช่ไหมแต่ว่าคันนี้เนี่ยเขามีที่เก็บของเพิ่มอีกนะคะอยู่ด้านล่างค่ะก็คือตรงนี้นะคะเก็บได้อีกเยอะเลยนะนี่ลึกพอสมควรเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาให้ตัวถาดมาเนี่ยเพื่อจัดระเบียบเก็บของต่างๆแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ต้องการนะคะเราสามารถยกเจ้าถาด2อันเนี้ยออกนะคะเพื่อจะได้เป็นช่องเก็บของลึกๆด้านหลังอันใหญ่ๆได้เลยนะดังนั้นเนี่ยแม้ว่าจะเห็นว่าคันนี้มีความคอมแพคนะแต่ของชิ้นใหญ่เขาสามารถใส่ไว้ด้านหลังได้นะคะเดี๋ยวมาลองปิดกระโปรงหลังกันนะคะอันนี้เนี่ยจะไม่ได้มีที่ให้จับนะคะก็คือเราจับที่ขอบด้านบนเลยแล้วก็ดันลงปิดนะคะก็ที่ความสูงประมาณ155อะไรเงี้ยน่าจะกำลังพอดีนะคะเดี๋ยวมาดูข้างในกันค่ะดีไซน์ข้างในนี่ก็เป็นทูโทนนะคะอย่างคันที่อยู่กับเราเนี่ยก็จะเป็นการตกแต่งด้วยสีน้ำตาลกับสีมิลค์ทีก็ดูน่ารักลงตัวอยู่ให้ความรู้สึกแบบอบอุ่นนะคะตัวเบาะนะของคนขับนะคะจะเป็นเบาะปรับแบบไฟฟ้า6ทิศทางการปรับแบบไฟฟ้าเนี่ยจะให้มาเฉพาะเบาะคนขับเข้ามานั่งข้างในนะคะตัวพวงมาลัยนี่ก็มีการหุ้มหนังให้นะคะแล้วก็มีพวกปุ่มที่ใช้ประจำเนี่ยให้ทั้ง2ฝั่งซ้ายขวาเลยสำหรับตำแหน่งของพวงมาลัยนะคะสามารถที่จะปรับโยกขึ้นลงได้นะคะเพื่อให้เหมาะกับสรีระของเราโดยตำแหน่งที่จะปรับเนี่ยมันจะอยู่ตรงคอของพวงมาลัยนะคะตรงนี้เราก็โยกลงมานะคะพอทำการโยกลงเสร็จก็จะปรับขึ้นลงได้เลยแล้วก็โยกกลับขึ้นไปเพื่อเป็นการล็อกตำแหน่งตอนนี้ที่เชงดูเนี่ยก็คือตัวหน้าจอเนี่ยมันพอดีกับที่ลอดตรงพวงมาลัยไปเลยนะคะก็พวงมาลัยไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการบังเลยตรงนี้ก็จะเห็นทั้งเรื่องของระยะทางที่วิ่งได้นะคะแบตเตอรี่ที่ชาร์จตอนนี้เราชาร์จเต็มแล้วนะ 100% หน้าจอของเขาเนี่ยเป็นหน้าจอขนาด 10.25 นิ้วนะคะอันนี้เขาก็ออกแบบมาให้เชื่อมกับหน้าจอตรงส่วนกลางเลยอันนี้ก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนดีไซน์พวกนี้นะคะจะเห็นว่ามีความมันเงานะตรงนี้ก็จะเป็นการเคลือบเซรามิกมาให้ตรงนี้มี3ปุ่มนะคะก็จะเป็นปุ่มที่ใช้ประจำเช่นเรื่องของการปรับความเย็นแอร์ปรับเรื่องของพัดลมหรือปิดพัดลมนะคะใช้ลมภายในหมุนเวียนไม่นำอากาศข้างนอกเข้ามาแล้วก็ฟังก์ชันไล่ฝ้านอกจากนี้นะคะจะมีปุ่มยาวๆตรงนี้นะคะที่เขียน E/S อันนี้ก็คือไว้ปรับระหว่างโหมด Eco กับ Sport อันนี้ก็ดีนะคะอยู่ใกล้กับพวงมาลัยสามารถที่จะกดแล้วก็เปลี่ยน Driving Mode ได้เลยตำแหน่งของช่องแอร์เนี่ยจะทำเป็นแบบยาวนะคะก็จะมีบริเวณตรงกลางของตัวรถนะคะแล้วก็ที่ด้านซ้ายขวาข้างประตูซึ่งตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยก็จะออกแบบแอร์มาเป็นแบบวงกลมรูปแบบนี้ก็ปรับได้ง่ายเลยนะคะเพื่อให้ทิศทางของแอร์ที่ออกมาเนี่ยให้ตรงกับตัวเราแล้วก็คันนี้นะคะบริเวณที่วางเท้าของห้องโดยสารด้านหน้าเนี่ยจะเห็นว่าเชื่อมต่อกันเลยนะคะตรงนี้จะมีนูนๆอยู่ตรงกลางแค่นิดหน่อยนะคะอันนี้ก็ในแง่นึงเนี่ยพอรถเนี่ยเขาเป็นไซส์คอมแพคเนี่ยการที่ตรงนี้ไม่มีที่กั้นเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่ารถมีความกว้างขวางนะไม่อึดอัดขณะเดียวกันเนี่ยอย่างกรณีที่เราไปจอดที่จอดรถแคบๆแล้วคนขับเนี่ยไม่สามารถที่จะออกทางประตูด้านข้างคนขับได้นะคะเพราะว่ามีรถข้างๆจอดติดกันเนี่ยก็สามารถที่จะขยับ
ตัวเราเนี่ยไปที่นั่งด้านข้างแล้วก็ออกอีกประตูนึงได้ง่ายนะเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีอะไรกั้นการที่มันเป็นพื้นที่เปิดแบบนี้นะคะก็ต้องระวังไม่ให้มีสิ่งของอะไรเนี่ยล้มหรือกลิ้งขณะที่รถกำลังเคลื่อนที่นะคะแล้วไปบังในส่วนของพื้นที่ใต้แป้นเบรกกับแป้นคันเร่งเลยนะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการออกแบบตัวนี้นะคะเป็นขอเกี่ยวสำหรับกรณีที่เราจะเกี่ยวพวกกระเป๋าหรือของต่างๆที่เราจะใช้ด้านหน้าซึ่งสำหรับเชงก็จะไม่แนะนำให้วางสิ่งของอะไรไว้ตรงด้านหน้าเลยนะคะถ้าเราวางแล้วก็เกี่ยวไว้ตรงตะขอที่เขาออกแบบมาจะดีกว่านะอันนี้ถ้าเราไม่ใช้ก็สามารถที่จะปิดกลับเข้าไปได้นะคะแล้วก็ถัดจากตัวตะขอเนี่ยจะเป็นช่องชาร์จเป็น USB-A นะคะอันนี้ให้ USB-A มา2ช่องแล้วก็มีสัญลักษณ์บอกด้วยนะคะว่าช่องด้านล่างนี่เป็นชาร์จไฟส่วนช่องด้านบนเนี่ยไว้สำหรับเสียบพวก USB อะไรต่างๆที่จะส่งข้อมูลขึ้นมาแสดงผลที่หน้าจอแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เก็บของด้านหน้านะคะอันนี้ก็จะอยู่ที่ด้านหน้าของผู้โดยสารช่องก็มีความลึกแต่ว่าเล็กอยู่นะคะก็จะใส่ของอะไรได้เล็กน้อยเพราะว่าความยาวที่มาเนี่ยมันจะค่อนข้างสั้นเกียร์เนี่ยจะอยู่ที่ตำแหน่งตรงไอแลนด์ตรงกลางระหว่างคนขับกับผู้โดยสารด้านหน้านะคะก็จะเป็นระบบแบบหมุนสำหรับปรับนะคะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ออโต้เบรกโฮลตรงเนี้ยวัสดุจะมีความเงานะคะที่พวกรอยขนแมวนี่อาจจะเยอะกว่าปกตินะคะเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ใช้ในการทดสอบแล้วก็ขับรีวิวก็จะมีคนใช้หลายคนถัดมาก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ขวดน้ำแก้วน้ำนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถวางขวดน้ำได้สบายๆนะแต่ช่องนี้จะเห็นว่ามีความเล็กระดับหนึ่งเลยไม่แน่ใจว่าถ้าแก้วใหญ่มากๆใส่ได้หรือเปล่านะแล้วก็จริงๆเขามีช่องเก็บของตรงนี้ข้างหน้าตรงเกียร์ด้วยนะซึ่งช่องเนี้ยก็มีความลึกพอสมควรคุณก็สามารถที่จะใส่พวกบัตรได้ด้วยเช่นบัตรจอดรถบัตรคอนโดหรือคุณจะใส่มือถือเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะเนี่ยไม่ตกสำหรับคนที่ซื้อแพ็กเกจไอคอนเนี่ยก็จะมีตัวกล้องหน้า built in อยู่ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็เป็นกล้อง Full HD 1080p ซึ่งตำแหน่งที่วางกล้องเนี่ยก็จะอยู่หน้าของตัวกระจกมองหลังดังนั้นเนี่ยถือว่าตำแหน่งกล้องค่อนข้างดีนะคะไม่บดบังทัศนียภาพเวลาที่เราขับรถสำหรับระบบไฟภายในห้องโดยสารเนี่ยก็จะมีเจ้าไฟตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะซึ่งระดับความสว่างนี่ก็ถือว่าค่อนข้างสว่างนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีตัวปุ่มนะคะสำหรับปรับว่าให้เปิดไฟเปิดเป็นอัตโนมัติว่าเวลาเปิดประตูนะคะแล้วก็ค่อยทำงานคันนี้เวลาที่เราชาร์จแบตเต็ม 100% นะครับระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยจะโชว์เป็น333กิโลเมตรตามสเปคเขาเลยนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นโหมดไหนนะอย่างเช่นตอนนี้อยู่ในโหมด normal เราจะกดมาที่ eco plus eco หรือว่า sport นะครับระยะทางเนี่ยก็ยังโชว์เท่าเดิมตลอดนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆกราฟการใช้พลังงานนะครับแต่เป็นระยะเวลาแบบเรียลไทม์เนี่ยมันจะวิ่งผ่านเร็วมากตรงนี้ก็เป็นโวลต์นะครับแล้วก็แอมป์ตรงนี้ก็จะบอกออกมาเป็นกำลังไฟกิโลวัตต์นะครับส่วนที่โชว์อยู่ข้างบนเนี่ยเป็นการตั้งค่ารีเจนนะครับตอนนี้ตั้งไว้ที่หนักสุดจะเป็นสตรองเดี๋ยวมาดูที่หน้าจอกลางนะครับอันนี้ถ้าผมเลือกเป็น normal ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น standard แล้วก็ weak คือรีเจนต่ำสุดนะครับเป็น weak แล้วก็ diving mode เนี่ยเรานอกจากเราจะกดที่ตรงปุ่มเนี้ยที่มันจะเป็น eco กับ sport เนี่ยเราก็เปลี่ยนบนหน้าจอนี้บางทีก็เร็วกว่านะครับถ้าเปิดหน้านี้ค้างไว้แล้วนะแต่ถ้าต้องมากดเข้าเมนูเนี่ยช้ากว่าถ้าเรากด e tab s เนี่ยมันคือ eco กับ sport โหมดมันจะวิ่งเป็นอย่างนี้นะครับมันจะมา eco plus eco แล้วก็ไป sport ก่อนที่จะกลับมา normal นะครับคือปกติมันจะต้องเรียง eco plus eco normal แล้วค่อย sport แต่ปุ่มเนี่ยมันเหมือนเอาไว้เลือกระหว่าง eco กับ sport นะครับมันเลยข้าม normal ไปก่อนตอนนี้ที่แบตเตอรี่ 98% นะครับถ้ายกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยรีเจนยังไม่ทำงานนะครับถ้าผมลองเหยียบเบรกก็ยังเป็น0สังเกตตรง power นี้นะครับถ้าเวลาที่เราเหยียบคันเร่งเนี่ยก็จะเป็นค่ากำลังไฟที่ใช้นะครับตอนนี้21กิโลวัตต์แล้วก็ลองยกเท้าออกจากคันเร่งที่แบต 98% ก็ยังไม่รีเจนนะครับแม้ว่าตอนนี้จะตั้งรีเจนไว้ที่ strong เลยนะก็คือรีเจนหนักสุดพอแบตเตอรี่เหลือประมาณ 96% นะครับจะสามารถรีเจนได้แล้วเนี่ย-11กิโลวัตต์ที่เราเห็นเป็นค่าติดลบนะครับ
ตอนนี้แบตมันลดเหลือ 95%เมื่อกี้ผมสังเกตช่วง 96% ก็รีเจนได้แล้วนะครับเดี๋ยวลองเร่งความเร็วนะครับแล้วผมจะยกเท้าออกจากคันเร่งนี่นะครับรีเจนได้-11 ถึง-14 กิโลวัตต์ ออกเดินทางมาได้แป๊บเดียวก็เจอฝนเลยนะคะ ก็ฝนค่อนข้างหนักนะครับเมื่อกี้ช่วงที่เราขับผ่านมาเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มปล่อยๆเป็นไงบ้างขับพูดอีกนิโกช่วงฝนตก ก็โอเคอยู่นะเพราะว่ารถมันคันเล็กนะแล้วก็ทัศนวิสัยด้านหน้าเนี่ยก็เห็นได้ค่อนข้างกว้างดีนะแต่ว่าสำหรับกระจกที่มองไปข้างหลังนะครับข้างหลังคันนี้มันไม่มีที่ปัดน้ำฝนก็อาจจะมองได้ลางๆหน่อยนะเวลาที่น้ำมันเกาะเต็มแผ่นกระจกด้านหลังนะครับขับมาได้ระยะทาง 30 กิโลเมตรนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เราลดเหลืออยู่ 90% ใช้ไฟไปแล้ว 10% นะครับเฉลี่ยก็ 1% เนี่ยวิ่งได้ประมาณ 3 กิโลเมตรซึ่งความเร็วที่ใช้เนี่ยจะอยู่ประมาณไม่เกิน 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่ขับมาก่อนหน้านี้เทียบความเร็วกับ GPS ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับความเร็วบนหน้าจอรถ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบน GPS จะอยู่ประมาณ 96-97 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาแวะเข้าห้องน้ำที่ Amazon Concept Store นะครับตอนนี้เราวิ่งมาระยะทาง 63.8 กิโลเมตรแล้วก็แบตเตอรี่เหลือ 80% ดูที่ระยะทางที่เหลือที่จะวิ่งได้นะครับ267 กิโลเมตรซึ่งพอเอามาบวกรวมกันนะครับก็จะได้ประมาณ330 กิโลเมตรก็ยังคงใกล้เคียงตอนที่เราชาร์จเต็ม 100% อยู่นะครับโดยที่ความเร็วเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ไม่เกิน90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็สำหรับคันนี้ที่มีแพ็กเกจตัว D-Icon Package นะครับมันก็จะสามารถใช้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะครับใช้แบบไร้สายเลยนะครับก็คือตอนนี้ผมแพร์ไว้กับมือถือ Samsung เครื่องนี้นะครับเราก็จะใช้ Android Auto ได้เลยกดไม่ค่อยโดนนะประมาณนี้นะครับก่อนหน้านี้ผมลองแพร์กับ iPhone ก็ใช้งานได้โอเคดีนะครับแต่เวลาทัชเนี่ยมันจะบางทีมันก็จะหน่วงอยู่เดี๋ยวลองทัชตัวแผนที่ให้ดูนะครับเป็นประมาณนี้นะเส้นทางที่จะขับไปวันนี้นะครับก็คาดว่าจะขับไปที่ตัวเมืองโคราชนะครับระยะทางที่จะต้องขับไปอีกเนี่ยตอนนี้บน GPS โชว์ว่า190 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ระยะทางบนหน้าจอเนี่ยยังโชว์260 กิโลเมตรก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับว่ามันจะไปถึงได้หรือเปล่าเพราะว่าช่วงพ้นจากสระบุรีไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการมีช่วงวิ่งขึ้นเนินด้วยนะครับผมก็ไม่แน่ใจสักเท่าไหร่ว่าถ้าเราไปแบบไม่ต้องชาร์จเลยเนี่ยจะไปถึงที่ตัวเมืองโคราชได้หรือเปล่านะสำหรับวันนี้เราก็เปลี่ยนเส้นทางกันนิดหน่อยนะครับใช่ค่ะก็เนื่องจากเวลาค่อนข้างจำกัดนะคะก็จะเป็นการเดินทางไปกลับโคราชแล้วก็จะรวมถึงช่วงกลางคืนก็คือได้ดูแสงไฟเหมือนเดิมส่วนขึ้นเขาเนี่ยอันนี้พี่กอล์ฟเขาบินไปเชียงใหม่เพื่อนำรถไปขึ้นเขาโดยเฉพาะเลยนะและตอนนี้ช่อง CG Go เราเปิดระบบ Membership ใน YouTube แล้วนะคะใครสนใจสนับสนุนพวกเราเป็นค่าน้ำค่าขนมแล้วก็ค่าชาร์จระหว่างทางเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกได้เลยนะคะพิเศษสำหรับสมาชิกเนี่ยก็จะมีตัวแบดจ์หรือป้ายสนับสนุนข้างชื่อของคุณด้วยนะคะเวลาที่คุณเข้ามาคอมเมนต์ในช่องของเราวิธีการสมัครก็เข้าไปที่ช่อง CG Go นะคะแล้วก็ปุ่มสมัครเนี่ยจะอยู่ข้างๆกับปุ่มติดตามค่ะเมื่อกดที่ปุ่มสมัครเนี่ยก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้ดูนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่สนับสนุนเรามาโดยตลอดตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 70% วิ่งมาแล้ว 99 กิโลเมตรนะครับระยะทางที่เหลือทางด้านขวามือเนี่ยเหลืออีก234กิโลเมตรซึ่งความเร็วที่ใช้จะอยู่ประมาณไม่เกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำให้ตอนนี้มันยังค่อนข้างประหยัดพลังงานนะครับเอารวมกันแล้วเนี่ยยังใกล้เคียงกับ333กิโลเมตรอยู่เลยอย่างเช่นตอนนี้นะครับ230บวกกับ100เนี่ยก็กลายเป็น330กิโลเมตรนะครับแล้วก็เสียดายที่คันนี้เขาไม่มีค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานให้ดูนะถ้าสมมุติจะดูคร่าวๆอย่างเช่นตอนนี้ผมขับที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเอาเท้าแช่ไว้นะเนี่ยมันจะใช้พลังงานอยู่ประมาณ
6 กิโลวัตต์นะครับอันนี้คือดูแบบคร่าวๆนะตอนนี้มาแวะกินข้าวที่โลตัสสระบุรีนะครับขับมาได้ระยะทาง116กิโลเมตรแบตเราเหลืออยู่ 65%ระยะทางที่จะวิ่งได้เนี่ยเหลืออีก217กิโลเมตรนะครับส่วนระยะทางที่ผมกดวิ่งไปที่โคราชนะครับเหลืออีก145กิโลเมตรคำนวณแบบประมาณเอานะครับมันค่อนข้างใกล้เคียงกันมากไม่แน่ใจว่าเราจะต้องได้แวะชาร์จก่อนหรือเปล่านะครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้าเนี่ยขับใช้ความเร็วไม่เกินสัก90กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะว่ารถค่อนข้างเยอะซึ่งถ้าเราเอาระยะทางบนหน้าจอเนี่ย116ไปรวมกับ217เนี่ยมันได้ประมาณ333พอดีใช่333พอดียังคงเท่ากับตอนที่ชาร์จ 100% เลยนะครับหรือไม่ก็ถ้าเราจะขับไปถึงแบบไม่ต้องชาร์จในอีก145กิโลเมตรอาจจะต้องใช้ความเร็วสักไม่เกิน90กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแวะกินข้าวเรียบร้อยนะครับเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวดูที่กล้องนะครับตอนถอยหลังเนี่ยกล้องก็คุณภาพถือว่าปานกลางนะครับก็พอเห็นได้ชัดอยู่ถ้าตรงที่สว่างนะครับอันนี้แล้วก็เดี๋ยวผมคงต้องประเมินอีกทีนะครับตอนแรกที่คิดว่าจะวิ่งยาวๆไปโคราชเลยเนี่ยดูแล้วมันก็เสี่ยงเกินไปเพราะว่ากะจะขึ้นมอเตอร์เวย์ M6 นะครับถ้าแบตเตอรี่ไปหมดด้านบนนั้น งานเข้าแน่ๆเดี๋ยวช่วงใกล้ๆทางขึ้นมอเตอร์เวย์เนี่ยมันจะมีทั้งปตท.แล้วก็มีเชลรีชาร์จนะครับผมก็จะดูเปอร์เซ็นต์แบตที่เหลือแล้วก็เทียบกับระยะทางอีกทีหนึ่งถ้ามันเหลือเยอะกว่าที่คาดนะก็อาจจะได้ลองเสี่ยงกันดูแต่คือเส้นทางที่เรากำลังวิ่งไปทางปากช่องตอนเนี้ยมันจะต้องมีพวกขึ้นเนินนะผมว่าแบตมันน่าจะต้องใช้เยอะขึ้นกว่าก่อนหน้านี้ที่เราขับมาจากกรุงเทพมาถึงสระบุรีนะครับตอนนี้ขับมาถึงที่ปากช่องแล้วนะครับขับมาได้ระยะทาง156กิโลเมตรแบตเตอรี่เราเหลือ 50% พอดีนะครับแล้วก็ระยะทางที่จะวิ่งได้เนี่ยยังเหลืออีกตั้ง167กิโลเมตรระยะทางที่คำนวณนี้ก็ยังถือว่าใกล้เคียงเดิมนะครับเพราะว่าเราใช้ความเร็วได้ไม่เกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถบรรทุกก็ค่อนข้างเยอะถ้าขับนั่ง2คนเนี่ยเราใช้ความเร็วอยู่แถวๆ80-90กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี้วิ่งได้ใกล้เคียงกับสเปคที่เขาเคลมเลยนะครับเพราะตอนเนี้ยเอา156มาบวกกับ167เนี่ยมันก็อยู่ประมาณ323ต่างกันอยู่แค่10กิโลเองนะครับแล้วก็ช่วงที่เราขับจากตรงสระบุรีเนี่ยมาถึงปากช่องเมื่อกี้ก็มีขึ้นพวกเนินมาด้วยนะครับตอนนี้มาถึงที่ปั๊มปตท.ปากช่องแล้วนะครับที่นี่มีสถานีชาร์จของ EV Station อยู่ซึ่งตอนนี้ก็มีรถชาร์จอยู่2คันนะครับแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 47% แล้วก็ระยะทางที่จะวิ่งได้เหลือ157กิโลเมตรนะครับส่วนระยะทางที่จะต้องวิ่งไปที่โคราชนะอีกประมาณ100ถึง106กิโลเมตรนะครับอันนี้ผมแค่กดไปตรงเซ็นทรัลโคราชนะอาจจะมากกว่าระยะทางที่จะไปสถานีชาร์จอยู่ประมาณ 4-5 กิโลแล้วก็ตอนนี้กำลังคิดอยู่นะครับว่าถ้าจะไปยาวๆเลยโดยที่ไม่แวะชาร์จเนี่ยก็น่าจะบันเทิงใช้ได้นะครับคันนี้มีโหมด Eco Plus เราอาจจะได้ใช้ Eco Plus นะถามผู้ร่วมเดินทางบ้างหน่อยผู้ร่วมเสี่ยงภัยในทุกการเดินทางโอเคครับข้างหน้าเนี่ยมีปั๊มเชลรีชาร์จอยู่ด้วยนะเดี๋ยวขับต่อไปดูตรงเชลรีชาร์จอีกนิดนึงก็ได้ตัดสินใจครั้งสุดท้ายก่อนจะขึ้นมอเตอร์เวย์ M6 นะครับตอนที่ออกจากโลตัสนะครับตอนนั้นก็เช็คดูแล้วไม่ได้มีรถแวะมาชาร์จนะครับซึ่งมันก็ใช้เวลาพอสมควรแหละมาถึงกลายเป็นหัวชาร์จเต็มนะครับตอนนี้ขับมาถึงที่ปั๊มเชลปากช่องแล้วนะครับที่นี่จะมีสถานีชาร์จของเชลรีชาร์จอยู่ซึ่งเป็นตู้180กิโลวัตต์เลยนะครับแบบเดียวกันกับที่จังหวัดตากเลยรถใครที่ชาร์จได้กำลังไฟสูงถึง150ถึง180กิโลวัตต์ก็มาแวะชาร์จที่นี่ได้นะครับแล้วก็มีมินิมาร์ทอยู่ด้วยนะตรงนี้ที่นี่ก็ถือว่าปั๊มค่อนข้างใหญ่แล้วก็ตอนนี้นะครับเราวิ่งมาได้ระยะทาง176กิโลเมตรแบตเหลือ 45% ซึ่งจะต้องวิ่งไปอีกประมาณ95กิโลเมตรนะครับผมตัดสินใจละเดี๋ยวชาร์จเข้าไปอีกสัก 10% นะครับเผื่อไว้สักหน่อย
ผื่อว่าบนมอเตอร์เวย์ M6 เนี่ยอาจจะใช้ความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยจะได้ไม่ต้องกังวลมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับตัวพอร์ตชาร์จ DC ของเขาเนี่ยมันจะเป็น GBT นะครับไม่ได้เป็น CCS2 Combo เหมือนของไทยที่เราใช้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ตัว CCS2 ส่วน GBT ก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับเราก็เอาตัวหัวแปลงที่เขาให้มาเนี่ยเสียบเข้าไปนะครับเสียบเข้าไปมันก็จะเข้าล็อกมันสำหรับอันเนี้ยที่เห็นมีสายเนี่ยของที่ลูกค้าได้จะไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับพอดีอันเนี้ยเป็นของที่เขาใช้เพื่อดึงข้อมูลจากหัวชาร์จตอนที่เทสวิ่งทั่วไทยอยู่ก็เลยมีต่อสายตรงนี้ออกมาเพิ่มพอเราเสียบเสร็จแล้วนะครับก็เอาหัวชาร์จมาเสียบต่อเข้าไปที่ตรงนี้ซึ่งมันก็จะอาจจะลำบากหน่อยนิดนึงนะมันก็ไม่นิดเท่าไหร่ พอเราเสียบหัวชาร์จเสร็จนะครับตรงเนี้ยจะมีปุ่มอยู่ให้กดปุ่มเปิดตรงนี้นี่นะครับไฟมันจะกระพริบรออยู่อย่างนี้แล้วเดี๋ยวผมเตรียมกดชาร์จก่อนต้องคอยสังเกตที่ไฟนะครับเนี่ยตอนนี้มันสื่อสารกับตู้ชาร์จอยู่นะครับจะกระพริบเร็วขึ้นถ้าหากเรากดปุ่มเนี่ยไว้แล้วก็ไปรอนานเกินที่ตู้มันจะชาร์จไฟตรงนี้อาจจะดับไปเราต้องมากดให้มันติดขึ้นมาใหม่นะครับแต่อันเนี้ยตอนนี้มันกำลังสื่อสารกับตู้อยู่โอเคติดค้างแล้วน่าจะเริ่มชาร์จได้ครับโอเคเดี๋ยวผมให้ดูกำลังไฟที่หน้าตู้นะครับว่าที่แบตเตอรี่ 44-45% เนี่ยคันนี้จะรับกำลังไฟได้เท่าไหร่โอ้ขึ้นมาที่39กิโลวัตต์เลยนะครับสเปค DC ของคันนี้สูงสุดที่50กิโลวัตต์ผมจะชาร์จให้ขึ้นไปที่สัก 55% นะครับเดี๋ยวดูก่อนถ้ามันชาร์จเร็วจริงๆก็อาจจะเอา10นาทีสำหรับตัวแปลงหัวชาร์จอันเนี้ยกันน้ำที่ IP55 นะครับตรงนี้จะมีเขียนบอกอยู่ก็คือมันกันแบบละอองน้ำได้นิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเราไปจอดชาร์จแล้วฝนตกแรงๆเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้นะครับคือถ้าเป็นหัวชาร์จและเสียบเข้ากับรถโดยตรงที่เป็น CCS2 ได้เนี่ยเราสามารถจอดชาร์จโดยที่ฝนตกแรงๆได้แต่ถ้าเป็นประเภทตัวแปลงนี้นะครับแปลว่าถ้าเจอฝนแรงๆแล้วไม่มีหลังคาเนี่ยมันจะไม่สามารถชาร์จได้นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยถ้าน้ำมันไหลเข้าไปข้างในได้มันก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้นะครับสำหรับสถานีชาร์จของ Shell Recharge นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีหลังคาให้ก็ไม่ต้องกังวลนะตอนนี้ที่ผมชาร์จมันก็จะมีฝนปล่อยๆอยู่เมื่อกี้ตอนที่แวะที่ปตทนะครับ EV Station เนี่ยผมก็คิดไว้อยู่นะถ้าฝนมันตกแรงอ่ะที่นั่นอ่ะเราชาร์จไม่ได้แน่ๆก็จะต้องมาชาร์จที่นี่นะครับสำหรับ Shell Recharge นะครับก็น่าจะเป็นสถานีสุดท้ายละที่ชาร์จได้กำลังไฟแรงๆนะครับก่อนที่เราจะขึ้นมอเตอร์เวย์ M6 ตอนนี้ไฟขึ้นมาที่ 49% ละกำลังไฟยังคงอยู่ที่38กิโลวัตต์นะครับแล้วก็เราชาร์จไปแค่3นาทีแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมา 5% คือถ้าเรายังขับแบบความเร็วประมาณ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่เราจะวิ่งได้ 1% เนี่ยวิ่งได้ 2.5 ถึง 3 กิโลเมตรก็แปลว่าเราชาร์จ3นาทีเนี่ยจะวิ่งได้สักประมาณเต็มที่15กิโลเมตรนะครับสำหรับ 5% ที่เพิ่มขึ้นมาบริเวณที่เราจอดชาร์จอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำตรงนี้ไฟก็ค่อนข้างสว่างแล้วก็ดูจากภายนอกก็ดูสะอาดดีอยู่นะครับตอนนี้ชาร์จไป6นาทีนะครับได้มา 10% ละก็วิ่งได้เพิ่มประมาณ30กิโลเมตรแล้วนะครับกำลังไฟยังคงเข้าอยู่ที่36กิโลวัตต์ซึ่งเมื่อกี้ผมไปเข้าห้องน้ำมาแป๊บเดียวเองยังไม่ได้ถ่ายให้ดูอุณหภูมิรอบๆคันระหว่างชาร์จนะครับงั้นเดี๋ยวผมชาร์จให้มันเป็นสัก10นาทีแทนแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมให้ดูอุณหภูมิรอบๆตัวรถระหว่างที่เราชาร์จนะครับมาดูที่อุณหภูมิรอบๆคันระหว่างชาร์จนะครับคันนี้นะเวลาที่เราชาร์จอยู่เนี่ยมันไม่มีเสียงพัดลมด้านหน้าเลยนะครับเวลาที่เราชาร์จ DC ซึ่งผมดูจากสายที่ชาร์จอันนั้นเวลาที่เราเสียบชาร์จ DC นะครับมันก็จะวิ่งตรงเข้าไปที่แบตเตอรี่แพ็คเลยที่อยู่ด้านใต้แล้วก็ลองหาดูแล้วน้ำที่ใช้ระบายความร้อนนะครับผมไม่เห็นว่ามันจะมีเส้นที่วิ่งลงไปที่แบตเลยเท่าที่ดูทั้งจากในเน็ตแล้วก็ลองไล่ดูท่อที่เรามองดูเนี่ยมันไม่มีตัวน้ำจากตัวหล่อเย็นนี้ลงไปนู่นเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูอุณหภูมิรอบๆคันนะครับระหว่างนี้เนี่ยตอนนี้อุณหภูมิความร้อนก็จะอยู่แค่บริเวณล้อนะครับที่เราวิ่งมา
ดูรอบๆคันนะครับแล้วก็สังเกตดูช่วงด้านหน้ารถนะครับกระโปรงหน้ารถเนี่ยคันนี้อุณหภูมิมันก็เท่ากันทั้งคันนะครับถ้าเป็นคันอื่นๆที่ระหว่างที่เราจอดชาร์จแล้วมีการระบายความร้อนออกมาเนี่ยตรงชุดด้านหน้าเราจะเห็นว่ามันจะออกเป็นสีส้มๆเพราะว่ามันจะร้อนแต่อันนี้ไม่นะครับแล้วก็ดูบริเวณด้านหน้าเนี่ยตอนนี้เงียบเลยนะครับไม่มีเสียงอะไรเลยเพราะว่าตอนนี้ในรถก็ไม่ได้เปิดแอร์นะครับถ้าเราเปิดแอร์ไปด้วยเนี่ยตัวพัดลมตรงนี้มันจะทำงานนะครับตรงอุณหภูมิหัวชาร์จเนี่ยก็ไม่ได้ร้อนเลยนะครับที่แบตเตอรี่ 63% เนี่ยกำลังไฟยังอยู่ที่ 33 กิโลวัตต์นะครับชาร์จไป 11 นาทีได้แบตจาก 45% นะครับขึ้นมาที่ 63% สำหรับตอนถอดหัวชาร์จนะครับตรงนี้เราก็ต้องกดตรงนี้ลงไปเพื่อที่จะปลดตัวล็อกกับหัวชาร์จนะครับรู้สึกว่าบางอันมันก็จะถอดยากหน่อยเราก็เก็บอันนี้ไปก่อนทีนี้ก็มาถอดหัวชาร์จตัวนี้นะครับก็จะมีตรงนี้เอาไว้เพื่อปลดล็อกที่มันล็อกกับตัวรถไว้นะครับตรงพอร์ตชาร์จตัวรถออกมาแล้วก็ปิดฝานี้เข้าไปเป็นอันเรียบร้อยนะครับอันเบิ่มเทิ่มเลยอันนี้ปกติเราจะเก็บไว้ที่ด้านท้ายรถนะครับหรือว่าแล้วแต่ใครจะเก็บไว้ตรงข้างในนี้ก็ได้ถ้าไม่ได้มีผู้โดยสารมาด้วยเมื่อกี้ที่หน้าตู้ชาร์จนะครับตั้งแต่ตอนเราลงไปชาร์จแล้วบนหน้าจอเนี่ยมันขึ้น 45% ที่ตู้ชาร์จมันขึ้น 44% แล้วก็ตอนเรากดหยุดชาร์จนะครับที่ตู้มันขึ้นว่า 63% ส่วนบนรถนะครับก็คือ 64% คร่าวๆเราชาร์จไป10นาทีเนี่ยแบตเพิ่มขึ้นมาประมาณ 18-19% นะครับแล้วก็ระยะทางตรงนี้ขึ้นเป็น214กิโลเมตรเราจะขับไปที่ตัวเมืองโคราชอีก95กิโลเมตรนะครับไม่น่าจะเป็นปัญหาละสถานีชาร์จเชลรีชาร์จนะครับก็อาจจะแพงกว่าของค่ายอื่นสักหน่อยนะแต่ว่าไม่ค่อยมีคนมาชาร์จเนี่ยถ้าเราแวะตรงปตทเมื่อกี้ก็หัวชาร์จเต็มนะครับ2หัวมาที่นี่โล่งๆเลยชาร์จไป10นาทีก็ยังไม่มีคนมาชาร์จแล้วก็ตู้ชาร์จของเชลรีชาร์จนะครับเราต้องดูผ่านแอปของ Level Charge นะครับผมไม่ได้วิ่งมาเส้นทางนี้ค่อนข้างนานแล้วพอสมควรเมื่อกี้ตอนปั๊มปตทก็จะมีป้ายเขียนนะครับบอกว่าเป็นปั๊มสุดท้ายแล้วก่อนที่จะขึ้นมอเตอร์เวย์ M6 นะแล้วถัดมาก็มีเชลนะครับแล้วก็ยังมีบางจากอีก1ปั๊มแล้วก็ช่วงถนนตรงเนี้ยที่เราวิ่งเนี่ยมันไม่มีไฟส่องบริเวณถนนนะครับเราก็ได้เห็นไฟหน้าสำหรับไฟหน้าของคันเนี้ยก็รู้สึกว่าเขาจะเซตมาต่ำไปหน่อยนะครับถ้าเราขับในเมืองเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่ว่าถ้าขับทางไกลนะครับระหว่างเมืองอย่างเงี้ยแล้วไฟมันก้มต่ำเกินไปมันก็ค่อนข้างอันตรายไปหน่อยนะครับไม่แน่ใจว่าสามารถปรับแก้มุมได้หรือเปล่าถ้าสามารถปรับแก้มุมที่โคมได้เนี่ยก็จะทำให้การขับทางไกลเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับสำหรับที่ตัวรถเนี่ยเขาก็จะมีไว้ปรับชดเชยมุมก้มเงยนะครับตอนนี้ก็คือปรับให้มันเงยสูงที่สุดละถ้าจะชดเชยก็คือให้มันก้มต่ำได้กว่านี้อันนี้เราเลี้ยวซ้ายเพื่อขึ้นมอเตอร์เวย์ M6 แล้วนะครับจะเป็นการมาขึ้นมอเตอร์เวย์ M6 ครั้งแรกเลยเส้นทางนี้ไม่ได้มานานน่าจะเป็นปีแล้วนะใช่ส่วนหนึ่งก็คือมาเซอร์เวย์เส้นทางไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีคันอื่นมาเส้นทางนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นคันไหนนะแล้วก็ถ้าเป็นถนนที่เปียกๆอยู่นะครับแล้วไฟหน้าคันนี้ที่มันความสว่างแบบไม่ค่อยสว่างมากนะผมว่ามันจะมองไม่ค่อยเห็นเลยนะครับถ้าดูผ่านในกล้องก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับความสว่างไม่ค่อยมากแล้วดันก้มต่ำไปด้วยบนหน้าจอนะครับคันนี้จะมีบอกรอบของมอเตอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรอบของมอเตอร์เทียบกับความเร็วนะสำหรับรอบมอเตอร์เนี่ยเราก็กดที่ปุ่มบนพวงมาลัยฝั่งซ้ายนี้นะครับเลื่อนไปมาเนี่ยซ้ายขวามันจะโชว์การใช้พลังงานแล้วก็รอบของมอเตอร์นะครับตอนนี้ผมจะเริ่มที่ความเร็วสัก60กิโลเมตรต่อชั่วโมง
รอบมอเตอร์อยู่ที่ 4,000 นะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มนะผมจะค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นเดี๋ยวจะลองเพิ่มขึ้นไปจน max speed เลยนะครับหยุดให้ดูที่ความเร็ว100จะอยู่ประมาณ 6,600-6,700 นะครับที่ความเร็ว100นี่เคยเทียบให้ดูกับ GPS ก็ประมาณ 96-97 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโอเคเราจะเร่งขึ้นไปต่อนะครับทีนี้ผมจะกดจนสุดเลยนะที่คันเร่งนี่ในโหมด normal นี่กดคันเร่งแป๊บเดียวก็ขึ้นมาสุดแล้วสุดที่126 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับความเร็วมอเตอร์จะอยู่ที่ 8,500 คือไฟมันค่อนข้างก้มต่ำต้องวิ่งให้ความเร็วช้าลงนะครับไม่รู้ว่าเผื่อด้านหน้าเนี่ยมีอะไรตกอยู่นะเดี๋ยวลองเปิดไฟสูงดูไฟสูงก็ช่วยได้อยู่นะครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมีรถสวนมาไกลๆปิดลงก่อนดีกว่าอันนี้เราปรับตำแหน่งไฟให้ยกสูงสุดแล้วนะครับอันนี้คือยกสูงสุดแล้วใช่ตอนนี้เรายังคงขับอยู่ใน normal mode นะครับแล้วก็ความเร็วตอนนี้อยู่76 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวผมจะลองเร่งแซงคันด้านหน้านะครับเสมือนว่าเราขับอยู่ในถนนที่มันเป็นเลนสวนกันแล้วเราต้องรีบออกขวาแล้วก็กลับเข้านะครับจากความเร็ว70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหยียบสุดเลยนะครับก็ถือว่าทำได้โอเคอยู่นะครับไม่ได้ช้ามากนะเนี่ยแป๊บเดียวความเร็วขึ้นมา100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเราก็กลับเข้ามาที่เลนเดิมนะครับช่วงที่เร่งแซงเมื่อกี้จากความเร็ว 70-80 เนี่ยแล้วเราออกขวากลับเข้าซ้ายเนี่ยตัวรถก็ทำได้ดีเลยนะมันไม่ได้รู้สึกถึงอาการโค้งมากสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้เราอยู่ในโหมดสปอร์ตแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งความเร็วจาก90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยขึ้นไปจน max speed นะครับที่เมื่อกี้มันขึ้นไปถึง126 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวเราเริ่มที่90นะครับถนนข้างหน้านี่มันเป็นลงเนินแบบนิดนะครับโอเคเอาตรงนี้แล้วกันหมดเนินแล้วก็เหยียบจนสุดนี่นะครับค่อยๆเพิ่มขึ้นแล้วก็ตัดนะครับเราจะรู้สึกได้เลยว่าพอมันถึง126 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยรถเขาจะลิมิตความเร็วไว้นะแล้วก็มาดูที่ GPS นะครับบน GPS เนี่ยความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่122 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะถ้า122 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเวลาเดินทางไกลแล้วเราเหยียบสุดอย่างนี้ก็อาจจะต้องระวังกล้องจับความเร็วหน่อยนะครับใบที่ส่งมาที่บ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจอกันแถวๆ121 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอเคข้างหน้าเรามีรถที่เขาขับช้าอยู่พอดีนะครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งแซงในโหมดสปอร์ตนะครับเมื่อกี้เราลองในโหมด normal ไปละ80-90แล้วก็เราเร่งแซงนะครับปึ๊บแป๊บเดียวความเร็วขึ้นมา100แล้วต้องรีบกลับเลนนะครับ122แป๊บเดียวเนี่ยถ้าในโหมดสปอร์ตเนี่ยก็จะตอบสนองได้ไวขึ้นนะครับสำหรับการเร่งความเร็วขึ้นมาแล้วก็ความรู้สึกในคันนี้นะครับอย่างเช่นตอนนี้เราขับที่ความเร็ว112 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความรู้สึกรถก็นิ่งๆดีอยู่นะแต่เดี๋ยวผมลองขับที่ max speed ดูอีกทีตัวรถก็ค่อนข้างนิ่งดีนะครับถนนตรงนี้ก็ถือว่าเรียบดีด้วยถือว่าทำได้ดีนะครับช่วงล่างที่ความเร็วสูงๆแล้วก็ขับทางตรงอย่างนี้นะครับตอนนี้กำลังไฟที่อยู่บนหน้าจอนะครับเวลาที่เราเหยียบสุดนะเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆจะอยู่ประมาณ23-24 กิโลวัตต์นะครับใช้กำลังไฟจะอยู่ประมาณ 50% เพราะว่าคันนี้ถ้าเหยียบเต็ม 100% มันจะอยู่50 กิโลวัตต์ตอนนี้ผมยังเหยียบสุดอยู่นะครับแต่ว่าเป็นการขับลงเนินกำลังไฟก็ใช้น้อยลงนะโอเคอันนี้ก็ดีนะครับที่เราชาร์จแบตมาก่อนหน้านี้สามารถทดลองความเร็วสูงสุดแล้วก็ลองต่างๆได้ไม่งั้นคงต้องขับแบบระมัดระวังกว่านี้นะครับกันแบตหมดเราจะต้องขับอีก44 กิโลเมตรนะครับจะไปถึงที่ตัวเมืองโคราชแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลืออีก 46% บนหน้าจอเหลือ153 กิโลเมตรก็สบายๆแล้ว
เมื่อกี้ช่วงล่างช่วงที่แบบผ่านคอสะพานนะครับมันก็แบบกระเด้ง1 ทีแล้วก็ขับไปต่อได้เลยนะครับไม่ได้มีอาการแบบเด้งแบบยวบดึงเลยนะช่วงล่างทำมากำลังดีนะครับขับทั้งในเมืองแล้วก็ทางไกลได้แบบสบายๆส่วนเท่าที่ผมได้ลองนะครับถ้าเวลาเราต้องเข้าโค้งที่มันหักโค้งมากๆเนี่ยถ้าความเร็วเกินสัก70ไปถึง80เนี่ยมันอาจจะเริ่มไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นโค้งกว้างๆเนี่ย80-100ก็ยังโอเคนะครับในโหมด Eco Plus เนี่ยความเร็วสูงสุดจะอยู่ประมาณ106ถึง107กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวจะลองเหยียบสุดให้ดูนี่นะครับเท้าผมยังเหยียบสุดนะแต่ความเร็วจะตัดประมาณ106กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนในโหมด Eco Normal แล้วก็ Sport พวกนั้นจะตัดที่ความเร็ว126ถึง127กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้ผมจะมาแวะชาร์จที่อู่เชิดชัยนะครับมันจะมีสถานีชาร์จของ PA ที่เป็น300กิโลวัตต์อยู่นะเมื่อกี้ช่วงทางเข้าก็จะมีป้ายนะครับว่ามี PA อยู่ตรงจุดนี้เขาเป็นจุดพักของรถทัวร์นะครับก็จะมีร้านอาหารอยู่ด้วยแล้วก็ตัวสถานีชาร์จนะครับอยู่ติดกับถนนเลยนะเราเลี้ยวเข้ามาเนี่ยจะอยู่ซ้ายมือเปิดไฟสว่างเลยนะครับแล้วก็มีโต๊ะของรปภ.ด้วยโอ้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดชาร์จที่ค่อนข้างปลอดภัยเลยนะครับตู้ชาร์จนี่ก็เท่าที่ดูสเปคมาเห็นว่า300กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวเราลองชาร์จกับคันนี้ดูว่าชาร์จผ่านตัวแปลงเนี่ยจะชาร์จได้หรือเปล่านะครับมาดูที่ระยะทางที่เราขับมาวันนี้นะครับ266กิโลเมตรพอดีเป๊ะเลยแบตเตอรี่เหลืออยู่ 33% ระยะทางเหลือที่จะวิ่งได้อีก110กิโลเมตรนะครับเราแวะชาร์จตรงเชลรีชาร์จเนี่ยได้ไฟเพิ่มขึ้นมาประมาณ 18% นะถ้าเอามาลบกันเนี่ยก็จะเหลืออยู่ 15% จริงๆไม่ต้องแวะชาร์จก็วิ่งมาถึงนะครับนี่ขนาดว่าระหว่างทางผมมีลองกดในโหมดสปอร์ตแล้วก็ลองที่ความเร็วท็อปสปีดอยู่สัก 2-3 ครั้งนะแล้วก็ความเร็วส่วนใหญ่ที่ขับมาบนมอเตอร์เวย์ M6 นะครับก็คือ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมว่าคันเนี้ยค่อนข้างประหยัดพลังงานอยู่นะครับถ้าเวลาที่เราขับเนี่ยเราอาจจะสังเกตจากเปอร์เซ็นต์ที่ใช้ก็ได้ว่า 1% เนี่ยมันจะวิ่งได้สักกี่กิโลเมตรถ้ามันวิ่งได้ถึงแถว3กิโลเมตรนะครับเราวิ่งจนแบตหมดเนี่ยมันจะวิ่งได้ต่ำๆก็คือ300กิโลเมตรเลยหรือว่าถ้าเราอาจจะวิ่งให้เหลือแบต 10% นะครับก็เอา 90% นะคูณกันกับ3เนี่ยมันก็ได้ประมาณ270กิโลเมตรนะครับจริงๆคันนี้เราวิ่งเกือบ270กิโลเมตรละลบกับเปอร์เซ็นต์แบตที่เราชาร์จมาอีก 18% เท่ากับเราวิ่งเกือบ270กิโลเมตรแล้วแบตยังเหลืออีก 15% ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับคันนี้อย่างเช่นวันนี้ที่ขับมาช่วงแรกอาจจะใช้ความเร็วอยู่สักแถว80-90กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ช่วงหลังสุดนะครับ70-80กิโลเมตรเนี่ยความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับ PA Vota อู่เชิดชัยเมืองนครราชสีมามันจะขึ้นไว้เลย300กิโลวัตต์ทั้ง2หัวนะครับอันนี้ก็กดปุ่มเพื่อเปิดตัวหัวแปลงแล้วนะครับไฟแดงก็จะกระพริบแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่กระพริบเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยแน่นเราก็ดันให้มันแน่นนะครับเดี๋ยวผมไปกด Start Charge ก่อนลืมไปเราสแกนมาแล้วเราก็แค่กด Start Charge ได้เลยนะครับมาดูที่ตรงหัวนี้นะครับโอเคไฟมันก็กระพริบเร็วขึ้นแล้วที่แอปก็ขึ้นว่ากำลังเตรียมการชาร์จนะครับโอเคครับไฟติดค้างแล้วถ้าติดค้างเนี่ยแปลว่าชาร์จได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูที่หน้าตู้นะตอนนี้แบตขึ้น 32% นะครับที่หน้าตู้แล้วก็กำลังไฟเราเพิ่มขึ้นมาเป็น40กิโลวัตต์แล้วนะครับอยู่39.8 นะครับที่แบตเตอรี่ 33% นะตู้นี้ค่อนข้างดีเลยนะครับจอก็ใหญ่แล้วก็ละเอียดมากด้วยแต่ว่าตรงนี้เขาไม่มีบอกเป็นกำลังไฟแล้วก็เขามีบอกกำลังไฟนะครับแต่ว่าไม่ได้มีบอกแรงดันกับกระแสไฟนะครับกดได้หรือเปล่าไม่มีบอกนะอันนี้คือเวลาที่คาดว่าจะชาร์จเต็ม 100% นะครับ33นาทีอาจจะเป็นประมาณการเฉยๆนะ
มันไม่น่าจะชาร์จได้เร็วขนาดนั้นนะแล้วก็เมื่อกี้เราชาร์จจาก 33% นะครับเดี๋ยวเราดูว่าชาร์จไปถึง 80% เนี่ยมันจะใช้เวลากี่นาทีนะตอนนี้เราชาร์จมา2 นาทีครึ่งได้แบตเพิ่มมา 4% นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูที่ใต้ท้องรถนะครับอุณหภูมิแบตเนี่ยอยู่ประมาณ32 องศานะครับอุณหภูมิตรงใต้ท้องรถนะครับมาดูที่ด้านหน้ารถนะครับตอนนี้เราชาร์จไปด้วยแล้วก็เปิดแอร์ในรถไปด้วยนะครับตรงนี้นะครับที่เห็นเนี่ยด้านใต้นี่ก็จะเป็น on-board charger นะครับเพราะว่ามันจะมีท่อน้ำเข้ามาเลี้ยงด้วยถ้าเวลาที่เราชาร์จ AC เนี่ยไอตัวกระปุกน้ำยาหล่อเย็นตรงเนี้ยมันจะเห็นเป็นน้ำคล้ายๆน้ำเดือดนะครับปึ๊ดๆๆอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็สายที่เราเห็นตรงเนี้ยสำหรับเส้นนี้นะครับมันก็จะเป็นสายที่ลงไปยังคอมแอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับส่วนเส้นนี้เป็นสายไฟที่มาจากช่องชาร์จทางด้านซ้ายนะครับเป็น AC ชาร์จก็จะมาเข้าที่กล่องตรงนี้นะครับตัว on-board charger ก็จะทำการแปลงไฟ AC เนี่ยให้เป็น DC แล้วก็ชาร์จไปที่แพ็คแบตเตอรี่นะครับสำหรับ on-board charger เนี่ยเวลาที่เราชาร์จเนี่ยมันจะต้องมีการแปลงไฟทำให้มันมีความร้อนสะสมนะครับมันเลยจะต้องมีน้ำเข้าไปหล่อเย็นตรง on-board charger ถ้าดูตรงที่เห็นเป็นสีส้มๆนะครับอันนั้นน่ะตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นคอมแอร์มันก็จะฉีดน้ำยาขึ้นมาที่ตรงรังผึ้งด้านหน้านะครับพอเข้าจากรังผึ้งเราก็จะออกปุ๊บพอออกเนี่ยมันก็จะเป็นตัวน้ำยานะครับที่ฉีดมาวนมาทางนั้นนะมาที่ตรงนี้เราจะเห็นนะครับว่าตรงเนี้ยเป็นน้ำยาแอร์ที่วิ่งเข้าอุณหภูมิมันจะสูงนะครับแล้วก็เข้าไปที่ตู้แอร์ด้านในห้องโดยสารไปฉีดทำความเย็นนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำยาแอร์ที่วิ่งกลับนะมันก็จะอุณหภูมิเย็นๆหน่อยแล้วก็กลับไปเข้าที่ตัวคอมแอร์นะครับถ้าดูจากเส้นนี้เป็นสีน้ำเงินดำๆเนี่ยอุณหภูมิมันจะต่ำๆนะครับวิ่งตรงลงไปข้างล่างแล้วก็ไปเข้าที่คอมแอร์ใช้เวลาชาร์จไป10 นาทีนะครับจากแบตเตอรี่ 33% ขึ้นมาที่ 50% ก็ระยะเวลานี้ใกล้เคียงกับตอนที่ชาร์จที่เชลรีชาร์จนะครับได้แบตเพิ่มขึ้นมาแล้ว 17% ระหว่างที่เราชาร์จนะครับในรถเนี่ยมันจะไม่ขึ้นเป็นกำลังไฟบอกนะครับมันจะเป็นแรงดันไฟแล้วก็กระแสไฟที่ติดลบเราต้องเอาคูณกันเองจะได้เป็นกำลังไฟที่กำลังชาร์จอยู่นะครับตอนนี้ที่แบตเตอรี่ 57% นะครับกำลังไฟเนี่ยลดลงมาเหลือ25กิโลวัตต์แล้วเราชาร์จไป15เกือบ16นาทีแล้วนะครับตรงนี้เป็นถนนใหญ่ที่เราขับมานะครับช่วงก่อนที่จะถึงเนี่ยมันจะมีป้าย PA อยู่นะเดี๋ยวผมซูมให้ดูอยู่ประมาณตรงเนี้ยในกล้องมันสว่างไปหน่อยนะครับเราขับมาจะเห็นมีป้าย PA Vota บอกอยู่ด้านหน้าก่อนแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาในอู่ของเชิดชัยนี้เลยสถานีชาร์จก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนี้นะครับแล้วก็รอบๆเนี่ยก็จะเป็นที่รถทัวร์จอดนะครับสำหรับร้านอาหารตรงเนี้ยจะเปิดบริการถึงตี 3นะครับใช้เวลาชาร์จไป39นาทีเกือบ40นาทีนะครับจากแบตเตอรี่33ขึ้นมาที่ 80% ในส่วนของกำลังไฟก็ยังอยู่ประมาณ 16.8 กิโลวัตต์นะครับตอนที่ถึง 70% เนี่ยมันยังอยู่20กิโลวัตต์แล้วก็ประมาณ72-73ลดลงมาเหลือ17นะครับตอนนี้ก็ยังใกล้เคียงกันอยู่ยังไม่ได้ต่ำมากนะครับเดี๋ยวผมพอแค่ 80% ดีกว่าเพราะว่าถ้าเราขับไปให้มันแบตเหลือน้อยๆอย่างน้อยมันก็ชาร์จได้39กิโลวัตต์นะครับตอนที่เราแวะชาร์จก่อนหน้าเนี่ยตอนนี้ถ้าเราชาร์จไปเนี่ยมันเหลือแค่16ช้าลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะเมื่อกี้ตอนที่กดหยุดชาร์จนะครับหน้าตู้มันก็ขึ้น 81% ส่วนที่บนรถเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันจะมากกว่า 1% เหมือนเดิมกับตอนที่ชาร์จกับเชลรีชาร์จเลยนะครับแล้วก็ที่แบต 82% เนี่ยบนรถโชว์ว่าจะวิ่งได้273กิโลเมตรเราจะต้องเดินทางกลับไปที่กรุงเทพอีก264กิโลเมตร
ยังไงก็ไม่พอแน่ๆต้องได้แวะชาร์จระหว่างทางนะครับมาดูอัตราเร่งจาก0ถึง100นะครับตอนนี้แบตเตอรี่มี 78% ออกตัวในโหมดสปอร์ตนะครับ15.48 วินาทีนะครับบริเวณที่ขับตอนนี้ก็อาจจะค่อนข้างมืดหน่อยนะครับทีนี้จะถ่ายให้ดูตรงแสงสว่างของหน้าจอด้านหน้าคนขับแล้วก็ตรงกลางนะครับตอนนี้ผมปรับแสงสว่างลงมาสุดแล้วนะถ้าเป็นช่วงถนนที่มืดเลยนะครับจะรู้สึกว่าแสงมันอาจจะค่อนข้างแยงตาอยู่นะแต่ก็ไม่ได้แบบว่าแรงมากนะครับคือจะรู้สึกว่ามันแยงตาก็ช่วงที่เราขับเข้าถนนที่มันมืดจริงๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่มีไฟส่องถนนด้วยเนี่ยตัวแสงสว่างของจอเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแยงตามากนะครับตรงพื้นหลังเนี่ยไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถเปลี่ยนให้มันเป็นสีดำได้หรือเปล่านะครับถ้ามันสามารถเปลี่ยนพื้นหลังให้มันออกโทนดำกว่านี้ผมว่ามันจะไม่ค่อยรู้สึกแยงตาเท่าไหร่นะตอนนี้มันออกเป็นโทนแบบฟ้าแล้วก็มันมีพื้นหลังที่มันออกขาวๆหน่อยมันเลยทำให้รู้สึกว่าแสงมันแยงตายิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในคันนี้มีตัว Cruise Control ด้วยนะครับมันจะเป็น Cruise Control อย่างเดียวนะไม่ได้เป็น Adaptive Cruise Control เราสามารถกดที่ปุ่มตรงนี้นะครับบนพวงมาลัยด้านซ้ายที่ผมชี้อยู่ตรงนี้อาจจะมืดๆหน่อยนะพอผมกดตรงนี้1ทีบนหน้าจอตรงความเร็วนะครับก็จะมีที่เป็นสัญลักษณ์รูปเรือนไม้นะครับที่มันกระพริบเขียวๆรออยู่ถ้าเราจะเปิดใช้งานก็กดตรงปุ่มขึ้นนี้นะครับทางซ้ายมือเนี่ยกด1ทีจะเป็นความเร็วที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะครับ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็จะมีวงที่เป็นสีน้ำเงินที่อยู่ด้านข้างสีเขียวนะครับถ้าเรากดปุ่มขึ้น1ทีก็จะเพิ่มความเร็วขึ้นทีละ5นะครับกดลงก็จะลด5แล้วก็ปุ่มที่อยู่ด้านล่างนะครับที่เป็นกากบาทเนี่ยก็เอาไว้กดเพื่อยกเลิก Cruise Control หรือแตะที่เบรกก็เป็นการยกเลิกนะครับขับมาได้ระยะทาง130 กิโลเมตรจากที่โคราชนะครับแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 33% เท่าเดิมเลยใช้ไฟไป 49% นะครับถ้าหารออกมาเป็นต่อ 1% เนี่ยรอบนี้จะวิ่งได้ประมาณ 2.6 กิโลเมตรนะครับเพราะว่าขาที่ผมวิ่งกลับมาเนี่ยจะใช้ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยเช่นช่วงที่วิ่งบนมอเตอร์เวย์ M6 เนี่ยใช้ Cruise Control แล้วก็ล็อกความเร็วไว้ที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองชาร์จกับตู้ชาร์จของปตท.ดูนะครับที่แบตเตอรี่ 33% เท่ากันเนี่ยกำลังไฟมันจะเข้าสูงสุดเท่าไหร่เทียบกันระหว่าง Shell Recharge แล้วก็ PA Vota ที่เราชาร์จมาก่อนหน้านี้นะครับที่แบตเตอรี่ 33% เนี่ยกำลังไฟเข้าอยู่ที่32 กิโลวัตต์นะครับช้ากว่า Shell Recharge แล้วก็ PA Vota ที่เราชาร์จมาก่อนหน้านี้นะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจด้วยว่ามันเกี่ยวกับที่เราขับมาแล้วใช้ความเร็วสูงที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักด้วยหรือเปล่าเพราะว่าอุณหภูมิแบตเตอรี่เนี่ยถ้าอุณหภูมิมันสูงขึ้นอาจจะรับกำลังไฟได้ต่ำลงนะครับชาร์จมา15 นาทีนะครับแบตเพิ่มจาก 33% ขึ้นมา 50% แล้วก็กำลังไฟเนี่ยดรอปเหลือ18 กิโลวัตต์เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับก่อนหน้าเนี่ยเราชาร์จไปถึง 65% กำลังไฟยังอยู่ที่21 กิโลวัตต์ผมจะหยุดชาร์จที่ 50% นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปลองชาร์จต่อที่สถานีหน้านะชาร์จไป15 นาทีนะครับจากแบต33ขึ้นมาที่ 52% เดี๋ยวค่อยไปลองชาร์จสถานีถัดไปนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 5% นะครับพอแบตเตอรี่ลดเหลือ 5% เนี่ยจะไม่โชว์ระยะทางที่จะวิ่งได้นะครับตอนที่เหลือ 6% เนี่ยยังขึ้นว่าจะวิ่งได้อีก21 กิโลเมตรแล้วก็ผมต้องวิ่งไปอีก13 กิโลเมตรนะครับจะถึงปลายทางระหว่างทางที่วิ่งมาเนี่ยไม่ได้แวะชาร์จเลยนะครับชาร์จล่าสุดก็ที่ปตท.นะครับที่ชาร์จไป 52% แล้วพอเลี้ยวเข้ามาถนนพหลโยธินเนี่ยรถใหญ่ค่อนข้างเยอะนะครับก็ขับความเร็วประมาณ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมดูจากเปอร์เซ็นต์แบตที่เหลือเนี่ยมันก็น่าลุ้นที่จะขับมาให้ถึงนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยมันไม่โชว์ระยะทางบอกเราต้องวิ่งไปอีก12 กิโลเมตรนะครับ
กับแบตที่เหลือ 4%เมื่อกี้นะครับหลังจากที่ถ่ายให้ดูว่าแบตเหลือต่ำกว่า 6% แล้วมันไม่โชว์ระยะทางอ่ะผมก็วิ่งแบบความเร็ว 80 แล้วก็ลดให้เหลือ 70 นะ ขับมาเรื่อยๆกะว่ามันต้องมาถึงที่นี่แน่ๆอีกแค่ไม่กี่กิโลนะครับแบตหมดช่วงกำลังจะลงเนินทางด่วนพอดีแล้วเราก็ปล่อยให้มันไหลลงมานะครับแล้วก็ขึ้นเต่านะครับแล้วก็ไม่สามารถเหยียบคันเร่งหรือว่าเหยียบเบรกให้รีเจนได้ซึ่งก็โชคดีที่ยังสามารถขับขึ้นทางลาดของห้างมาถึงจุดชาร์จได้ไม่ใช่มาถึงจุดแลกบัตรจอดรถได้ใช่ก็คือปล่อยให้มันไหลลงจากทางด่วนนะครับความเร็วประมาณสัก60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตรงสุขุมวิท 50 เนี่ยพอเราลงมาใช่ไหมครับขวามือมันจะเป็นทางเข้าโลตัสพอดีมันเป็นเนินอ่ะก็เลยปล่อยให้รถนี่ไหลขึ้นเนินนะครับมาจอดอยู่ตรงที่รับบัตรพอดีแล้วก็มันเป็นช่วงตี 3นะคะก็เลยไม่มีรถคันอื่นเลยดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกดเบรกทีนี้พอแบตเหลือ 0% เนี่ยเขารถเปลี่ยนเป็นเกียร์ N ใช่รถเปลี่ยนเป็นเกียร์ N แล้วก็ยังดีนะพอเป็นเกียร์ N เนี่ยเราเข็นได้ ที่เห็นเหนื่อยอยู่เนี่ยเพราะว่าให้เชงเป็นคนหมุนพวงมาลัยแล้วผมก็เข็นรถเข้ามาแล้วก็บางจุดที่มันต้องขึ้นเนินเนี่ยก็มีคนช่วยเข็นอีกนิดนึงนะครับโอเคตอนนี้เราชาร์จแบตได้แล้วแบตเตอรี่ขึ้นมาที่ 1% แล้วนะครับดูที่หน้าจอรถเลยจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะทำคอนเทนต์นะช่วงที่ขับอยู่ระยะทางตอนแรกมันดิฟกันอยู่ประมาณ 20-30 กิโลเมตรนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูที่หน้าตู้นะตอนนี้แบตเตอรี่ 1% ชาร์จกำลังไฟเข้าเท่าไหร่ไฟเข้าที่23 กิโลวัตต์นะครับ ครั้งแรกเลยนะที่ขับจนแบตเหลือ 0% เมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับแค่ลุ้นให้แบบกลัวรถมันจะมาไม่ถึงไม่งั้นแบบแค่จะถึงหน้าโลตัสแล้วเราจะต้องเรียกรถสไลด์ก็ไม่ใช่ซึ่งดีนะเชงบอกว่าจะจอดทำไมตอนแรกผมจะแบบจอดแอบข้างทางหน้าโลตัสนะซึ่งรถมันยังมีแรงเฉื่อยอยู่เชงก็บอกก็เลี้ยวเข้าไปเลยก็ตัดสินใจเลี้ยวตามที่เชงว่าใช่เพราะว่าเวลาตอนนี้มันไม่มีรถคันอื่นนะคะมันเลี้ยวไปได้เลยโดยที่ไม่อันตรายแล้วก็ไม่รบกวนใครอันนี้ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะเพราะว่าการทำคอนเทนต์นี่ควรจะเป็น priority รองเรื่องรองจากความปลอดภัยแล้วก็ไม่รบกวนใครเนาะเดี๋ยวยังไงพอรถเริ่มชาร์จได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินไปขอบคุณแล้วก็ซื้อน้ำฝากพี่ๆนิดนึงมีตู้น้ำอยู่เนี่ยก็23แล้วก็26 กิโลวัตต์นะครับที่แบต 2%กำลังไฟก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะเดี๋ยวถ้ามันแรงกว่านี้อีกเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับแต่ตอนนี้มันอยู่แค่ประมาณนี้ค่ะก็สำหรับการใช้งานจริงก็ไม่ควรทำให้แบตเหลือ 0% นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วกับอุปกรณ์ทุกอย่างที่มีแบตเตอรี่แล้วก็คันนี้มันเป็นแบต LFP ด้วยซึ่งผมก็เสียวๆอยู่นิดนึงเหมือนกันแหละว่าเดี๋ยวช่วงท้ายมันจะวูบไปหรือเปล่าแต่มันก็ไม่ถึงกับวูบแบบ 5% แล้วหายทิ้งนะครับมันก็คือแบบ5แต่4 3 2แต่ไอ้5 4 3 2เนี่ยมันไม่โชว์ระยะทางบอกเราแล้วสำหรับคันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าลุ้นระทึกอยู่ใช่แล้วก็โชคดีนะคะก็คือถือว่ารถเนี่ยออกแบบมาดีนะคือพอแบตเหลือ 0เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นเกียร์ N ให้เองเพราะเข้าใจอยู่แล้วว่าแผนสำรองคือต้องเข็นให้ได้หรือปล่อยให้มันแบบไหลไปเรื่อยๆเพราะว่าช่วงที่แบตเหลือ 2% 1% นะครับเราจะเหยียบเร่งความเร็วได้ไม่เกินแบบสัก70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วทีนี้ผมเข้าใจว่าช่วงแบตเหลือ 1% มันเริ่มชะลอความเร็วลงแล้วเหลือ60 50 40ความเร็วสุดท้ายก่อนที่จะลงเนินทางด่วนคือ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ไหลลงโอเคครับเดี๋ยวเราชาร์จก่อนตอนนี้แบตเตอรี่เพิ่มมาเป็น 17% นะครับกำลังไฟเนี่ยยังคงอยู่ที่24 กิโลวัตต์เหมือนเดิมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นเพราะว่าเราวิ่งจนแบตเหลือ 0หรือว่ายังไงหรือเปล่าแล้วก็เราใช้เวลาชาร์จมา14 นาทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพอแค่นี้ก่อนนี่ก็ตี 3:30 แล้วเดี๋ยวกลับบ้านนอนก่อนนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ชาร์จกลับมาที่ 18% ระยะทางก็กลับมาโชว์เป็น61 กิโลเมตรนะครับระยะทางที่เราวิ่งมาทั้งหมดวันนี้534 กิโลเมตรนะครับก็แวะชาร์จไปน่าจะประมาณรวมๆแล้ว1ชั่วโมง
เราแวะชาร์จที่เชลรีชาร์จประมาณ11นาทีแวะชาร์จที่ PA Volta ตรงอู่เชิดชัย40นาทีนะครับแล้วก็ปตท.ตรงทับกวางขาที่จะวิ่งกลับเนี่ยอีกประมาณ15นาทีก็ประมาณชั่วโมงเกือบ10นาทีนะครับวิ่งมาได้ระยะทางประมาณ530กิโลเมตรจนแบตหมดเกลี้ยงนะครับถ้าตีว่าวิ่งจนแบตไม่หมดผมว่าวิ่งแค่500กิโลเมตรก็พอหลังจากที่เมื่อวานเราพาขับทางไกลไปโคราชกันมานะครับแล้วก็กลับมาถึงกรุงเทพจนแบตเกลี้ยงนะวันนี้เดี๋ยวจะให้เชงได้ลองขับในเมืองดูบ้างนะครับถ้าแบตไม่เยอะไม่ขับนะบอกเลย วันนี้ชาร์จมาแล้วนะครับ 88%ขับในเมืองยังไงก็ไม่หมดตอนนี้ติดไฟแดงอยู่นะคะเหลืออีก100วินาทีก็ความรู้สึกที่เข้ามานั่งขับเนี่ยจริงๆแล้วพอเป็นคนขับน่ะรู้สึกว่าจริงๆแล้วห้องโดยสารมันค่อนข้างกว้างเลยนะคือรู้สึกว่ารถมันคันค่อนข้างใหญ่พอมาเป็นคนขับนะคะก็รู้สึกว่าห้องโดยสารจริงๆแล้วมันโปร่งโล่งแล้วก็ใหญ่กว่าที่คิดไว้นิดนึงนะคือตัวทรงรถมันทำให้ดูเหมือนว่าเล็กนะแต่พอไปจอดคู่กับคันอื่นตัวรถก็ถือว่าขนาดใหญ่นะใช่ใช่ไม่ได้แบบว่าเล็กปุ๊กปิ๊กขนาดนั้นนะแล้วก็ตำแหน่งของการปรับเบาะเนี่ยถือว่าคันนี้ออกแบบมาเพื่อคนที่ตัวเล็กด้วยเลยนะคะเพราะว่าตำแหน่งที่เชงพอดีที่เห็นในคลิปเนี่ยเขาเนี่ยศอกก็ไม่ได้ติดเบาะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเบาะสามารถปรับลึกเข้าไปได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ตัวเล็กกว่าเชงก็สามารถขับได้แล้วถ้าคนที่ตัวโตกว่าเชงเนี่ยพื้นที่จากศีรษะเนี่ยไปจนถึงเพดานเนี่ยก็ยังเหลืออีกพอสมควรเลยนะมันก็คิดว่าคนตัวโตเนี่ยก็น่าจะขับได้ไม่มีปัญหานะครับอันนี้ก็ถือว่าดีไซน์การปรับเบาะมาได้ดีเลยแล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยตำแหน่งก็ปรับขึ้นลงได้นะคะอันนี้ก็เชงปรับลงมานะก็ส่วนตัวรู้สึกว่าสูงไปนิดนึงแต่ว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะคะไม่ได้ใช้แล้วรู้สึกว่าติดขัดอะไรคันนี้เนี่ยแม้ว่าจะให้แรงม้ามาไม่เยอะนะแต่ว่าการขับในเมืองที่บางทีเราต้องการเนี่ยเพิ่มความเร็วเนี่ยเชงก็รู้สึกว่ามันก็ความเร็วมันก็มาได้ค่อนข้างเร็วนะไม่ได้รู้สึกว่าช้าหรือว่าต้องพยายามเรียกพลังมานะคะอันนี้อยู่ในโหมด normal ด้วยนะยังไม่ได้ลองโหมด sport ตอนนี้เราก็มาถึงถนนพระราม3แล้วนะครับจะได้เทสความนุ่มนวลของช่วงล่างคันนี้เพราะว่าถนนพระราม3เนี่ยนะคะมีการทำท่อแล้วก็เนี่ยค่ะถนนมันจะเป็นคลื่นแล้วก็มีช่วงที่เป็นฝาท่อเยอะมากเลยนะเหมาะกับการทดสอบกันว่าช่วงล่างเป็นยังไงเวลาขับในเมืองซึ่งก็บอกได้เลยว่าเฮ้ยมันนุ่มอยู่นะเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งลงแบบอย่างเงี้ยแล้วก็แบบขูขาด้วยคันนี้นุ่มกระชับดีนะเนี่ยอย่างเมื่อวานเราขับไปต่างจังหวัดก็คือขับต่างจังหวัดก็โอเคเลยวันนี้ก็แบบไหนเอามาลองเส้นนี้ดูสิเส้นที่มีทั้งถนนเป็นคลื่นนะคะแล้วก็เนี่ยฝาบ่อนะครับบริเวณที่เขาฝังสายไฟลงไปใต้ถนนจัดได้ว่าประทับใจนะคะสำหรับช่วงล่างทีนี้ระหว่างขับเนี่ยถ้าไม่ได้เปิดเพลงเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเสียงภายในห้องโดยสารเนี่ยก็ค่อนข้างดังนะคือเสียงมันจะดังมาจากที่พื้นเนี่ยแหละซะส่วนใหญ่เสียงจากพื้นห้องโดยสารดังขึ้นมาพอสมควรอยู่นะครับแต่เวลาขับจริงๆถ้าแบบใครเปิดฟังเพลงไปด้วยอะไรเงี้ยฉันว่าก็โอเคนะก็ไม่แย่อันนี้เราต้องลองดูนะครับตุ้มนี่โอ้โหสมูทนะใช่เทียบกับไซส์รถที่มันเล็กเนี่ยใช่ทำได้ดีเลยแล้วก็ทัศนวิสัยนะคะตอนที่ขับเองเนี่ยก็รู้สึกว่าดีเลยนะคะคือกระจกด้านหน้านี่ก็มองเห็นชัดเจนตำแหน่งเบาะที่ปรับนี่ก็ทำให้มองเห็นได้ดีเลยรวมไปถึงตัวเสาเนี่ยเชงส่วนตัวเนี่ยพอมานั่งขับเองเนี่ยมันก็ค่อนข้างบางนะคือมันไม่ได้บังอะไรเยอะแยะอย่างตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานที่ตัดจากพระราม3ไปลงที่สุขุมวิทเลยนะคะอันนี้เนี่ยก็บัมปี้ใช้ได้นะคือเนี่ยเห็นไหมเป็นเวฟมั่งแล้วก็ช่วงรอยต่อก็มีแบบบุ๋มลงไปกระชับดีนะใช่มันกระชับดีนะถ้า
ถ้านิ่มเกินเวลาเจอแบบเมื่อกี้มันจะต้องเด้ง ย้วย ดึง อันนั้น อันนี้ จะมึนหัว ยุบทีเดียว ปุ๊บแล้วก็กลับมาเลย แล้วก็จากที่ปกติเชงขับรถซีดานนะคะเชงก็รู้สึกว่าคันนี้ไม่ได้เตี้ยนะ ส่วนตำแหน่งของแป้นเบรกกับคันเร่งเนี่ยส่วนตัวรู้สึกว่าตำแหน่งแป้นเบรกเนี่ยอาจจะสูงไปนิดนึงคือแบบต้องยกข้อเท้าขึ้นต้องยกเท้าขึ้นมานิดนึงแต่ก็ไม่ได้สูงเวอร์นะ แล้วก็จะมีเรื่องขาซ้ายนะพอคันเนี้ย อ๋อใช่ เขา มันไม่ เอา มีที่ เท้าวางไว้ที่พื้นน่ะ ใช่ แต่มันไม่มีที่พักเท้าเมื่อวานขับทางไกลยาวๆก็แบบมันก็แปลกๆไปหน่อยนะ เลยรู้สึกว่าคันนี้เหมาะกับการเป็นซิตี้คาร์นะคะขับในเมืองหรือถ้าขับข้ามจังหวัด100 กิโลอะไรอย่างเงี้ยก็สบายๆแต่จะไม่ใช่คันที่เหมาะกับการขับทางไกลซึ่งก็เชื่อว่าคนที่ซื้อรถคันนี้ก็วัตถุประสงค์หลักคงไม่ใช่การขับทางไกลอยู่แล้ว เบาะก็นั่งสบายดีนะครับเมื่อวานที่ขับไปโคราชเนี่ย มาลองนั่งที่เบาะด้านหลังกันบ้างนะคะตรงนี้ก็พื้นที่วางเท้าเนี่ยก็มีพอสมควรแล้วก็ตรงบริเวณ headrest เนี่ยเขาออกแบบมาให้เป็นแบบในภาพนี้เลยนะคะซึ่งก็สามารถที่จะปรับขึ้นลงได้นะคะถ้าจะกดลงก็คือมันจะมีปุ่มอยู่ทางด้านซ้ายนะคะก็กดแล้วก็ดันลงมาได้เลยส่วนตัวรู้สึกว่าตัว headrest เนี่ยมันก็ยื่นออกมาเพื่อรับกับศีรษะอาจจะยื่นไปนิดนึงสำหรับเชงนะแต่ถ้านั่งระยะใกล้ๆสั้นๆเนี่ยก็ยังถือว่าโอเคอยู่สำหรับกระจกมองหลังของวูหลิงบิงโกนี้นะครับเวลาที่เราขึ้นมาขับอาจจะรู้สึกว่าทำไมมุมมันแปลกๆที่มันแปลกเนี่ยเพราะว่ามุมมันจะกว้างกว่าปกตินะครับทำให้เวลาที่เรามองอาจจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่แต่พอใช้ไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มชินละเพราะว่ารถเขาคันเล็กนะครับก็เลยทำให้มุมของกระจกเนี่ยมันวายเพื่อที่จะได้มองเห็นได้ครอบคลุมนะครับเวลาที่เรามองผ่านกระจกมองหลังไปมาดูที่ด้านหน้ารถนะครับที่เมื่อคืนเราขับไปโคราชเนี่ยเรื่องไฟที่มันก้มต่ำเกินนะผมยังหาไม่เจอนะไม่แน่ใจว่าในฝาตรงนี้นะครับมันจะสามารถปรับตัวมุมของตัวโคมตรงนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่าในรถเองก็จะปรับได้นะครับให้มันก้มเงยแต่ว่าตอนเนี้ยถึงแม้จะเงยสุดแล้วมันก็รู้สึกว่าต่ำไปหน่อยเวลาที่เราขับทางไกลนะครับถ้าขับในเมืองเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วแล้วก็สำหรับคันนี้นะครับดูที่ตรงนี้อันนี้เขาเขียนว่า charging distribution unit ก็ถ้าเราจะดูตามสายนะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านซ้ายคันนี้จะเป็นชาร์จ AC นะครับถ้าเราหันหน้าเข้ารถอันนี้ด้านซ้ายแต่ว่าถ้านั่งอยู่ในรถเนี่ยอันนี้ก็คือด้านขวาของรถจะเป็นชาร์จ AC ก็จะมาเข้าที่ตรงนี้ก่อนแปลงไฟจาก AC แล้วก็เป็น DC นะครับมาที่สายตัวนี้มันก็จะวิ่งยาวลงไปเข้าที่แบตเตอรี่ทางนู้นนะครับส่วนถ้าเราดูจากทีนี้ด้านขวามือผมอันนี้ก็คือด้านซ้ายของรถนะตรงนี้จะเป็นชาร์จ AC เราจะเห็นเลยนะครับว่าจะเป็นท่อสีส้มๆเนี่ย2เส้นก็จะเป็นบวกกับลบไฟ DC นะครับวิ่งตรงลงไปที่แบตเตอรี่เลยด้านล่างแล้วก็ตรงเนี้ยที่เป็นสายเส้นดำๆอันนี้ก็จะเป็นสายสื่อสารกันนะครับข้อมูลระหว่างตัวรถกับตู้มันก็จะเป็นข้อมูลที่จาก BMS ของแบตเตอรี่นะครับเวลาที่เราชาร์จแบตแล้วแบตมันร้อนเกินมันก็จะส่งข้อมูลไปที่ตู้เนี่ยให้จ่ายกำลังไฟลงมาต่ำๆนะครับแล้วก็คันเนี้ยที่ผมพยายามหาดูแล้วมันไม่มีท่อที่เป็นน้ำยาหล่อเย็นนะครับที่วิ่งไปยังแบตเตอรี่ลองส่องดูแล้วก็ไม่เห็นเลยเข้าใจว่าคันนี้นะครับระบายความร้อนของแบตเตอรี่ด้วยลมที่พัดผ่านด้านล่างนะเพราะว่าตัวพัดลมที่อยู่ด้านหน้าเองเนี่ยตอนนี้ที่มันเปิดอยู่เพราะว่าเราเปิดแอร์นะครับแต่ถ้าเราปิดแอร์เนี่ยพัดลมตัวนี้ก็จะไม่ทำงานแล้วก็เวลาที่เราเปิดฝากระโปรงหน้ามานะครับอย่างเช่นคันนี้มันจะมองตรงห้องเครื่องด้านหน้าได้เนี่ยถ้าเราไล่จากสายดูนะครับอย่างเช่นเส้นเนี้ยมันก็จะวิ่งแล้วก็ลงไปที่ด้านล่างที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับเมื่อคืนที่ผมถ่ายผ่านกล้องจับความร้อนเราก็จะเห็นว่าน้ำยาที่มันเข้าแอร์มันก็ถูกบีบอัดนะครับออกมาจากทางนี้วิ่งมาเข้ารังผึ้งแล้วก็วิ่งต่อไปในส่วนต่างๆแล้วก็สำหรับพวกสายสีส้มๆเนี่ยพวกนี้มันเป็นสายไฟแรงสูงนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยก็เป็น220โวลต์แล้วเวลาเราชาร์จ AC พวกนี้จะเป็น DC 380โวลต์นะครับเขาก็เลยทำเป็นสีส้มไว้ให้
สายพวกเนี้ยมันจะมีระบบที่เรียกว่า interlock system นะครับคือมันจะต้องมีไฟ12โวลต์จากตัวแบตเตอรี่เนี่ยมาเลี้ยงด้วยเวลาที่เราทำการสตาร์ทเครื่องหรือออนระบบนะครับไฟ12โวลต์เนี่ยเขาจะวิ่งผ่านพวกขั้วต่างๆของไฟไฮโวลต์นะเพื่อเป็นการเช็คอีกทีเนี่ยว่าแจ็คต่างๆเนี่ยมันเสียบแน่นหรือเปล่าในขั้วเนี่ยแต่ละอันเนี่ยมันจะมีไฟ12โวลต์เนี่ยมาผ่านคือถ้าพวกเนี้ยมันหลวมหรือว่าค่าความเป็นฉนวนเนี่ยมันลดลงนะครับตัวรถเนี่ยเขาจะพยายามเซฟตี้นะแล้วก็ตัดพวกไฟไฮโวลต์ทิ้งเลยนะครับที่เป็นสีส้มต่างๆรวมถึงพวกฝาพวกนี้ด้วยเวลาที่เราเปิดฝาเนี่ยออกมามันก็จะมีตัวสวิตช์คอยเช็คอยู่นะครับถ้าเรายกออกมานิดนึงเขาก็จะตัดไฟพวกไฮโวลต์นี่ทิ้งเลยสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โชว์รูมวู่หลิงซิตี้อีวีเชียงใหม่บายแสงชัยนะคะ ของเราตั้งอยู่ที่หน้าสนามกอล์ฟล้านนาค่ะ ข้างๆหมู่บ้านโชตนานิเวศเลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากทดลองขับหรือมาดูรถค่ะ เชิญได้ที่นี่เลยนะคะ ของเราค่ะเป็นศูนย์บริการและโชว์รูมของภาคเหนือเชียงใหม่เลยนะคะ รถเราสต็อกแน่นแน่นอนค่ะ ยังไงฝากโชว์รูมของเราด้วยนะคะ สนใจรถติดต่อเซลล์ออยได้นะคะ 062-780-4176 ค่ะ ยังไงติดต่อมาได้เลยนะคะ ทดลองขับหรืออยากดูรถ แวะมาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มปตท.สารพี 2 นะครับเราชาร์จแบตเต็ม 100% ที่หน้าจอเนี่ยขึ้นระยะทางเป็น333กิโลเมตรนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะขับจากที่นี่ไปดอยอินทนนท์นะครับระยะทาง113กิโลเมตรแล้วเดี๋ยวค่อยดูอีกทีตอนที่ลงจากดอยอินทนนท์ว่าจะสามารถขับกลับมาที่เชียงใหม่โดยไม่ชาร์จได้หรือเปล่านะครับระหว่างทางที่ขับจากเชียงใหม่ไปดอยอินทนนท์เนี่ยผมจะใช้เป็น normal mode นะครับแล้วก็ตั้งการรีเจนไว้ที่ต่ำสุดเลยนะครับมี3ระดับในการรีเจนความเร็วที่ใช้ก็จะใช้อยู่ประมาณ80ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับวัดเสียงที่เข้ามาภายในห้องโดยสารนะครับผมจะใช้ความเร็วที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ตอนนี้เราวิ่งอยู่บนถนนที่เป็นคอนกรีตนะครับมันก็จะค่อนข้างดังกว่าปกติสักหน่อยเมื่อกี้เพิ่งเลี้ยวผ่านแยกดอยอินทนนท์มานะครับขับมาจากเชียงใหม่ที่ปั๊มปตท.สารพีเนี่ยมาถึงจุดนี้ระยะทางทั้งหมด68กิโลเมตรนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 75% ขึ้นว่าจะวิ่งได้อีก250กิโลเมตรถ้าเอาระยะทางที่เหลือเนี่ยมาบวกรวมกับระยะทางที่วิ่งมาแล้ว68กิโลเมตรนะครับก็จะเป็นประมาณ318กิโลเมตรตัวเลขยังใกล้เคียงกับตอนที่ชาร์จเต็ม 100% นะครับ330กิโลเมตรส่วนหนึ่งเพราะว่าความเร็วที่ใช้ในขณะขับมาเนี่ยก็จะส่วนใหญ่นะครับไม่เกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็วันนี้ผมขับมาคนเดียวนะครับสัมภาระมีแค่กระเป๋ากล้องอย่างเดียวประมาณไม่เกิน10กิโลตอนนี้อยู่บริเวณจุดที่ซื้อบัตรผ่านขึ้นอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับขับมาจากที่เชียงใหม่เนี่ยระยะทาง77กิโลเมตรจากปั๊มปตท.สารพีแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 71% นะครับระยะทางที่จะวิ่งได้เหลืออีก237กิโลเมตรเดี๋ยวตอนที่ขับขึ้นนะครับผมจะลองขับขึ้นในโหมด normal ไปก่อนแล้วก็รีเจนเนี่ยตั้งไว้เป็นรีเจนสูงสุดนะครับเพราะว่าเริ่มจะมีโค้งเยอะแล้วเวลาโค้งที่ต้องชะลอความเร็วเนี่ยเราก็ให้ตัวรีเจนช่วยชะลอความเร็วแล้วก็ได้ไฟกลับมาด้วยนะครับช่วงนี้หน้าฝนพอดีนะครับบรรยากาศรอบๆทางขึ้นดอยอินทนนท์เนี่ยก็ต้นไม้เขียวเต็มไปหมดเลยนะครับวันนี้เท่าที่ดูรถยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หลังจากเนี่ยโค้งจะค่อนข้างเยอะนะครับก็ได้ลองขับเข้าโค้งดูนะคือคันนี้มันก็เซ็ตช่วงล่างมากลางๆนะครับไม่ได้นุ่มแล้วก็ไม่ได้แข็งจนเกินไปนะเนี่ยเวลาเข้าโค้งแรงๆก็อาจจะมีอาการโยนสักหน่อยนะครับอันนี้เป็นแบบขับคนเดียวนะครับขับคนเดียวก็ไม่มีน้ำหนักที่ช่วยกดตัวรถถ้าขับมาเร็วๆอย่างนี้นะครับจะรู้สึกถึงอาการโยนของรถนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับเวลาที่แตะลงไปที่คันเร่งเนี่ยกำลังไฟจะอยู่ประมาณ10ถึง20กิโลวัตต์นะครับ
ถ้าเป็นช่วงชันๆเนี่ยแล้วเราต้องเหยียบเพื่อเร่งความเร็วนะครับกำลังไฟที่ใช้เนี่ยสูงขึ้นมาถึง30กว่ากิโลวัตต์นะครับแล้วก็มอเตอร์คันนี้นะครับสเปคเนี่ยอยู่ที่50กิโลวัตต์ถ้าตีเป็นแรงม้าก็ประมาณ67ถึง68แรงม้านะครับในกราฟตรงเนี้ยก็จะมีบอกนะครับว่าสูงสุดก็คือ50กิโลวัตต์เท่ากับว่าเมื่อกี้ที่เวลาเราเร่งความเร็วนะครับมันจะใช้เนี่ยประมาณสัก30กิโลวัตต์ก็ต้องใช้พลังงานเกิน 50% นะครับคือบางคันที่เขาบอกการใช้พลังงานเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอันนั้นก็จะง่ายหน่อยอันนี้เขาบอกเป็นกิโลวัตต์เราก็ประมาณเอาคือถ้า 50% มันก็25กิโลวัตต์นะครับอันเนี้ยถ้าเป็นช่วงเนินๆอย่างนี้นะครับแล้วเราขับอยู่ความเร็ว40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วถ้าสมมุติต้องเร่งความเร็วเพิ่มขึ้นไปเนี่ยมันจะต้องใช้กำลังไฟ30กว่ากิโลวัตต์นะครับสำหรับการเข้าโค้งเนี่ยสักความเร็วประมาณผมว่า60กิโลเมตรถึง70กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยกำลังดีช่วงที่ใช้ความเร็วประมาณ80นะครับเวลาเข้าโค้งนี่มันจะรู้สึกถึงอาการโค้งของรถแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะครับสำหรับน้ำหนักของรถวูลิงบิงโกนะครับอยู่ที่ 1,125 กิโลกรัมอันนี้ยังไม่รวมน้ำหนักคนขับนะครับแล้วก็แรงม้าอยู่ที่67ถึง68แรงม้าถ้าเราเทียบระหว่างสัดส่วนน้ำหนักต่อแรงม้านะครับคันนี้1แรงม้าจะต้องรับภาระน้ำหนักถึงประมาณ 16.8 กิโลกรัมก็ถือว่ารับภาระค่อนข้างสูงอยู่นะครับแรงม้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ถ้าเวลาที่เอามาขึ้นดอยอย่างเงี้ยถ้ายังนั่งกันไม่เต็มคันก็ไม่เท่าไหร่นะครับถ้านั่งเต็มคันนี่ก็อาจจะรู้สึกอืดๆขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ตอนนี้ขับคนเดียวในโหมด normal นะครับขึ้นดอยอินทนนท์ช่วงนี้ที่เป็นบริเวณเนินชันเนี่ยก็ยังใช้โหมด normal ขึ้นได้สบายๆนะครับยังไม่รู้สึกว่าอืดกลับมาดูที่กำลังไฟบนหน้าจอนะครับเนี่ยจะเห็นว่ามันจะอยู่ 20-30 กิโลวัตต์อีกประมาณ16กิโลเมตรนะครับจะถึงยอดดอยอินทนนท์เมื่อกี้ช่วงที่มันขึ้นเนินต่อเนื่องขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมรู้สึกว่าในโหมด normal เนี่ยมันอาจจะเริ่มรู้สึกอืดๆไปหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตละคือผมจะสังเกตจากการใช้พลังงานนะครับคือมันจะขึ้นไปอยู่แถวๆ40กิโลวัตต์เลยก็แสดงว่าเนินมันค่อนข้างชันนะครับตรงนี้นะครับช่วงที่มันเป็นเนินแล้วก็โค้งต่อเนื่องเนี่ยกำลังไฟที่ใช้ตอนนี้นี่อยู่ประมาณ40-45กิโลวัตต์เลยนะครับนี่เราขับในโหมดสปอร์ตแล้วก็เมื่อกี้ก็ต้องเหยียบลงไปลึกพอสมควรสำหรับคันเร่งนะครับเหลืออีก12กิโลเมตรนะครับเราจะขึ้นไปถึงยอดดอยอินทนนท์แล้วก็ตอนเนี้ยข้างหน้าเราเต็มไปด้วยหมอกเลยนะครับตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง40นาทีมีฝนปล่อยๆแล้วก็หมอกเพียบเลยนะครับบางช่วงนี่หมอกหนาจนแทบจะมองถนนไม่เห็นหลังจากผ่านด่านตรวจที่2ขึ้นมานะครับตอนนี้หมอกก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะตอนนี้เราอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 1,700 เมตรนะครับช่วงนี้ก็เป็นทางชันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเป็นชันแล้วก็สลับกับโค้งถ้าดูจากในแผนที่ตอนนี้นะครับก็จะเห็นโค้งเพียบเลยแล้วก็ถ้าเราเลี้ยงคันเร่งขึ้นไปเนี่ยแต่คันเร่งค้างไว้เบาๆนะครับจะใช้ไฟอยู่ประมาณ 20-25 กิโลวัตต์ก็ถ้ามันยังไม่เกินประมาณ 50% เนี่ยก็ยังถือว่าไม่น่าห่วงอะไรนะครับเวลาที่เราเร่งคันเร่งนะครับเท่าที่ผมสังเกตจากคันก่อนหน้าที่ได้ใช้มานะถ้าเราเร่งคันเร่งแล้วมันใช้กำลังไฟไปเกือบ 100% เนี่ยตอนนั้นมันจะค่อนข้างใช้งานมอเตอร์หนักนะครับอันนี้ให้ดูกำลังไฟนะครับระหว่างที่เราขึ้นเนินแล้วก็เลี้ยงความเร็วตามคันหน้าขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยอยู่ประมาณ 15-20 นะครับด้านซ้ายที่เรากำลังขับผ่านตอนนี้นะครับก็เป็นตรงกิ่วแม่ปานนะครับสูงจากระดับน้ำทะเล 2,157 เมตรแล้วก็ตอนนี้ฝนเริ่มตกหนักกว่าบริเวณด้านล่างนะครับคราวนี้ขึ้นมาแล้วเจอฝนตกด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าจะได้ลองแบบ
หยุดตรงทางชันนะครับแล้วก็ลองเร่งออกตัวหรือเปล่านะเพราะถ้าเป็นฝนตกแบบนี้แล้วก็หมอกเยอะเนี่ยก็ค่อนข้างอันตรายนะครับอาจจะไม่ได้ทดสอบให้ดูก็ให้ดูคร่าวๆนะครับเราสามารถขับคันนี้ขึ้นดอยอินทนนท์ได้สบายๆนะครับสำหรับคนเดียวนะแล้วก็ผมดูจากการใช้กำลังไฟเวลาที่เราเร่งขึ้นเนินนะครับคิดว่าถ้ามาสัก2คนเนี่ยหรือ3คนนะครับถ้าไม่ได้แบบน้ำหนักเยอะนะคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับขึ้นอินทนนท์มันจะเป็นทางลาดชันยาวๆซะมากกว่าไม่ได้เป็นแบบชันหนักๆเหมือนทางอ่างขางนะครับตอนนี้ขับขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะครับที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเราขับมาจากเชียงใหม่เนี่ยระยะทางทั้งหมด114กิโลเมตรแล้วก็แบตเตอรี่เราเหลือแค่ 36% นะครับเพราะว่าการขับขึ้นดอยอินทนนท์เนี่ยระยะทาง30-40 กิโลเมตรเนี่ยมันเป็นการขับขึ้นทางเนินชันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมันก็จะค่อนข้างกินไฟช่วงที่ผมเลี้ยวเข้ามาตรงแยกดอยอินทนนท์เนี่ยตอนนั้นแบตเหลือประมาณ 75% นะครับก็แบตหายไปเกือบ 40% เลยทีเดียวเดี๋ยวเราดูตอนที่ขับกลับลงนะครับจากประมาณ 36% เนี่ยเราจะได้ไฟกลับคืนมาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็สำหรับคันนี้นะครับในการขับขึ้นดอยอินทนนท์เนี่ยพละกำลัง60กว่าแรงม้ากับการนั่งมาคนเดียวเนี่ยโดยปกติมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วแล้วก็ผมดูจากการที่เราเร่งความเร็วในช่วงเนินชันนะครับที่มันจะใช้ไฟค่อนข้างมากหน่อยเนี่ยผมคิดว่าถ้ามา 2-3 คนเนี่ยน้ำหนักไม่ได้เยอะมากก็ไม่น่าจะมีปัญหานะทางดอยอินทนนท์เนี่ยมันไม่ได้แบบชันมากนะครับเราขับมาเรื่อยๆเหยียบส่งขึ้นเนินเนี่ยไม่มีปัญหานะครับตอนนี้เวลาบ่าย 2บนยอดดอยอินทนนท์นะครับอุณหภูมิเนี่ยประมาณ24 องศาแล้วก็ตอนนี้ฝนยังตกลงมาปล่อยๆเรื่อยๆหมอกนี่หนามากเลยทีเดียวนะครับด้านบนนี้ที่ด้านบนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเขาเดินขึ้นไปทางนั้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้รถตู้ขึ้นมาเขาเตรียมพวกชุดกันฝนกันมาเรียบร้อยนะครับส่วนผมนี่ไม่มีมาด้วยนะครับอุณหภูมิภายนอกเนี่ยประมาณ 22-24 องศาลมก็ค่อนข้างแรงเลยนะครับสังเกตจากหมอกที่พัดไปตอนเนี้ยนี่จอดอยู่บนนี้ก็เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาขับลงแล้วมาดูกันนะครับว่าเราจะได้ไฟกลับคืนมากี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือประมาณ 35-36% แล้วก็ระยะทางที่จะวิ่งได้ตอนนี้มีอยู่120กิโลเมตรนะครับดูที่หน้าจอก่อนขับลงนะครับแบตเตอรี่ยังคงเหลือ 36% ระยะทาง120กิโลเมตรแล้วก็ช่วงที่ขับลงนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งรีเจนให้เป็นไฮนะจริงๆเมื่อกี้ตอนที่ขับขึ้นมาก็ตั้งรีเจนไฮไว้แล้วนะครับดูเส้นทางด้านหน้านะครับหมอกยังพัดมาเรื่อยๆแต่พอเราพ้นตรงเมื่อกี้มาอันนี้น่าจะเพราะว่าต้นไม้เยอะนะครับอาจจะบังหมอกไว้ก่อนเดี๋ยวขับไปอีกก็เจอหมอกนะครับช่วงกิ่วแม่ปานนะตรงนี้ยังเป็นทางลาดชันไม่มากนะครับเดี๋ยวผมจะลองยกเท้าออกจากคันเร่งช่วงที่มันลดไหลลงเนินนะดูว่ากำลังไฟที่รีเจนเนี่ยขึ้นมาเท่าไหร่อย่างเช่นตอนนี้ขับที่ความเร็ว50กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งรีเจนอยู่ประมาณ-12 กิโลวัตต์นะครับคันนี้เวลาที่เราขับเนี่ยแล้วเราตั้งรีเจนสตรองเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแรงมากแบบหน้าทิ่มนะครับเนี่ยตอนเนี้ยไหลลงไปเรื่อยๆความเร็วเพิ่มขึ้นมาเป็น60กิโลเมตรต่อชั่วโมงรีเจนก็อยู่ประมาณ-11 -12 กิโลวัตต์นะครับถ้าสมมุติผมลองเหยียบเบรกเข้าไปช่วยรีเจนก็ถึงจะเยอะขึ้นนะครับเมื่อกี้ยังไม่ถึง-20 กิโลวัตต์นะตรงนี้นะครับมีป้ายบอกว่าเป็นเนินชัน 8% ถ้าปล่อยให้รถไหลแล้วก็เพิ่มความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยที่ความเร็ว 60-70 ต้องเหยียบเบรกช่วยนะครับไม่งั้นมันรู้สึกว่าเร็วเกินไปตอนนี้แตะเบรกไว้เนี่ยรีเจนประมาณ-20 กิโลวัตต์นะครับข้างหลังไม่มีรถตามมาเดี๋ยวผมลองเหยียบเบรกแรงขึ้นหน่อยรู้สึกว่าตัวเลขรีเจนนะครับมันจะสุดอยู่ที่-20 กิโลวัตต์นะอันนี้ก็จะเหยียบเบรกแรงก็ไม่ได้นะครับถนนมันเปียกเดี๋ยวรถถลายนะครับถึงแม้จะเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตนะครับแล้วก็เหยียบเบรกลงไปช่วยเนี่ยค่ารีเจนก็อยู่สุดที่-20 กิโลวัตต์นะครับไม่ได้รีเจนสูงกว่านี้ต
อนนี้เราขับมาแล้วประมาณ3กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาแล้ว 1% ระยะทางเพิ่มขึ้นมา4กิโลขับมาประมาณ3กิโลนะครับระยะทางเพิ่มขึ้นมา4กิโลจาก120กลายเป็น124กิโลเมตรถ้าดูจากตัวเลขการรีเจนนะครับที่มันไม่ได้สูงมากเนี่ยถึงเราเหยียบเบรกลงไปแล้วมันสุดอยู่ที่-20ผมคิดว่าความเร็วที่ลดหลังจากนั้นหมายถึงว่าเราเหยียบเบรกเพื่อให้เบรกทำงานช่วยก็น่าจะไปใช้ตัวจานเบรกนะครับเพื่อช่วยให้ลดความเร็วจากที่ดูตัวเลขกำลังไฟในการรีเจนนะครับอย่างเช่นตอนนี้ถ้ามันไม่ชันมากนะมันความเร็วไม่เกินสัก 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ยังไม่ค่อยรู้สึกอันตรายเท่าไหร่นะครับเราปล่อยไหลแล้วก็มีรีเจนเนี่ยคอยช่วยหน่วงความเร็วไปอย่างนี้น่าจะยังไม่ค่อยได้ใช้พวกผ้าเบรกแล้วก็จานเบรกเยอะนะครับแต่ว่าเวลาที่เราเหยียบเบรกลงไปช่วยเนี่ยเพื่อให้ชะลอรถได้ดีกว่าเดิมจากรีเจนนะครับผมว่าหลังจากนั้นมันจะเป็นการใช้เบรกเข้ามาช่วยนะครับพอตัวเลขติดลบ20กิโลวัตต์แล้วมันไม่เพิ่มไปกว่านั้นโอ้ตรงนี้หมอกหนักๆเลยนะครับตรงกิ่วแม่ปานเนี่ยเดี๋ยวผมเลี้ยวเข้าไปลองดูอุณหภูมิจานเบรกนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มีช่วงที่ผมลองเหยียบเบรกดูเราก็จะได้ดูอุณหภูมิจานเบรกสักนิดหน่อยอันนี้ด้านในเนี่ยมันจะเป็นล้อกระทะนะคือมีตัวฝาครอบอยู่ทีนี้มันจะมีรูให้เราดูแค่นิดเดียวนะครับผมส่องเข้าไปตรงนี้ตอนนี้อุณหภูมิจานเบรกอยู่ประมาณ47องศานะครับตรง62องศาเนี่ยมันจะเป็นขอบจานเบรกอยู่ประมาณ46องศาก็น่าจะเป็นการใช้เบรกช่วงที่รีเจนมันทำงานสุดที่-20กิโลวัตต์นะครับหลังจากนั้นถ้าเราแตะเบรกให้มันลึกกว่าเดิมเขาก็จะใช้จานเบรกผ้าเบรกนะครับจริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้ขับลงเร็วมากนะครับก็ปล่อยให้รถไหลลงไปเรื่อยๆแล้วก็ใช้การรีเจนเนี่ยที่ช่วยหน่วงความเร็วเนี่ยข้างหลังก็อยู่ประมาณ35-40องศานะครับเดี๋ยวหลังจากเนี่ยผมจะลองปล่อยให้รถไหลลงไปเรื่อยๆเป็นการใช้รีเจนไม่ได้แบบเหยียบเบรกเยอะนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูอุณหภูมิจานเบรกอีกทีลองขับที่ความเร็วต่ำๆนะครับสัก10กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ลองเหยียบเบรกนะครับน่าจะไม่รีเจนนะมันลบแค่1เอง-2ที่ความเร็วต่ำๆนะครับส่วนหนึ่งก็คือรอบมอเตอร์เขาหมุนช้านะไฟที่มันรีเจนเนี่ยมันก็ค่อนข้างน้อยนะครับมันก็เลยค่ารีเจนมันต่ำจนแทบจะไม่รีเจนนะครับตรงนี้รีเจนประมาณ-10กิโลวัตต์แล้วก็มีป้ายเตือนนะครับให้ใช้เกียร์ต่ำสำหรับรถไฟฟ้าเราก็เปิดเป็นรีเจนแบบสูงสุดนะครับให้มันช่วยหน่วงความเร็วเวลาที่ลงเนินอันนี้มันหมอกลงหนักจนมองไม่เห็นนะครับไฟหน้าเนี่ยผมเปิดไว้แล้วแต่ว่าบีบแต่เพื่อให้รถที่สวนมานะครับเขาได้ยินทัศนวิสัยที่มองไปได้ตอนเนี้ยผมว่าไม่เกินสัก30เมตรนะครับช่วงที่มันหมอกหนักๆเวลาที่ขับลงเขานะครับแล้วก็มีรถคันด้านหน้าเนี่ยเขาขับช้าๆพอเราขับตามใกล้ๆเนี่ยแปลว่าเราต้องคอยแตะเบรกนะครับทีนี้ถ้าแตะเบรกอย่างนี้ไประยะทางยาวๆเนี่ยอย่างเช่นดอยอินทนนท์เนี่ยมันเป็นการลงทางลาดชันที่แบบยาวมากถ้าเป็นรถน้ำมันเนี่ยก็จะมีการใช้ engine brake มาช่วยแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นการเหยียบเบรกนะครับทีนี้เราเลียเบรกไปนานๆเนี่ยจานเบรกมันร้อนมากก็ทำให้เบรกร้อนเกินจนเบรกไม่อยู่แล้วก็หรือเบรกไหม้นะครับทีนี้ถ้าเป็นรถไฟฟ้านะครับเราก็ใช้ตัวรีเจนเนี่ยมาช่วยหน่วงความเร็วเราได้นะโดยที่อาจจะยังไม่ต้องแตะเบรกมากนะครับอันนี้ผมเปิดเป็นโหมดสปอร์ตไว้เมื่อกี้ที่จะทดสอบว่าในโหมดสปอร์ตเนี่ยมันจะรีเจนหนักกว่าหรือเปล่าก็ไม่นะครับทีนี้เดี๋ยวผมใช้โหมดอีโคดีกว่ารู้สึกว่าโหมดสปอร์ตเนี่ยรถมันจะพุ่งไปหน่อยนะครับแล้วเรากำลังขับตามคันหน้าลองใช้โหมดอีโคดูไม่ได้ต่างกันมากนะครับมันเป็นช่วงลงเนินอยู่ผมจะคอยสังเกตตัวเลขนะครับว่ารีเจนเนี่ยยังไม่ติดลบถึง20กิโลวัตต์เดี๋ยวจะลองดูตอนเนี้ยถ้าเราสังเกตจากค่ารีเจนอาจจะคอยเลี้ยงเบรกนะครับเพื่อให้ค่ารีเจนเนี่ยมันติดลบไม่เกิน20กิโลวัตต์จะดูว่าถ้าการลงแบบเนี้ยจานเบรกมันจะร้อนหรือเปล่านะครับ
คือถ้าเราลงโดยที่ค่าการรีเจนน่ะไม่ถึงลบ20กิโลวัตต์คอยชะลอไปอย่างนี้เรื่อยๆถ้าจานเบรกมันไม่ร้อนขึ้นไปมากกว่าเมื่อกี้นะครับประมาณ40องศาเนี่ยก็แสดงว่าเขาใช้รีเจนเป็นหลักช่วงที่ค่ารีเจนยังไม่ลบต่ำกว่า20กิโลวัตต์นะครับอันนี้ลองดูเราจะได้รู้ว่ามันทำงานยังไงนะคือผมเดาๆเอาไว้ก่อนว่าก่อนหน้านี้ถ้าเป็นช่วงที่ยังไม่ต่ำกว่าลบ20กิโลวัตต์น่าจะใช้รีเจนเป็นหลักทีนี้พอรีเจนเนี่ยมันไม่สามารถชะลอความเร็วรถไว้ได้ก็เอาเบรกเข้ามาช่วยนะครับถ้าไม่ใช่เป็นช่วงที่ฝนตกหรือหมอกหนักๆเนี่ยถ้ามันมีจังหวะที่แซงคันหน้าเขาได้นะครับเราก็แซงไปไม่งั้นตามไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่รถไฟฟ้าเนี่ยเบรกก็จะร้อนมากนะครับอันนี้เป็นช่วงที่ฝนตกถ้ามันแซงไม่ได้เราก็อาจจะเว้นระยะห่างกับคันหน้าเขาหน่อยให้เราไม่ต้องใช้เบรกเยอะนะครับตอนนี้ขับลงมาได้ประมาณ11กิโลนะครับระยะทางเนี่ยเราได้เพิ่มขึ้นมาเป็น134กิโลเมตรก็เพิ่มขึ้นมา14กิโลเมตรนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เพิ่มจาก36ขึ้นมาเป็น 40% ได้กลับคืนมาแล้ว 4% นะครับเดี๋ยวพอพ้นจากช่วงนี้ถ้ามันมีที่จอดนะครับเดี๋ยวจะลองวัดอุณหภูมิจานเบรกดูอีกสักทีหนึ่งเพราะว่ามันเป็นการลงทางลาดชันต่อเนื่องนะครับแล้วก็อันนี้ผมลองเปลี่ยนวิธีการลงทางลาดชันเนี่ยคือจะไม่เหยียบเบรกให้มันหนักๆแล้วเรามาดูที่อุณหภูมิจานเบรกกันอีกทีนะครับจริงๆเวลาที่ถนนเปียกๆลื่นๆเนี่ยเราควรจะเว้นระยะห่างจากคันหน้านะครับถ้าเป็นช่วงลงเนินแบบเนี้ยไม่งั้นเราลงมาเร็วๆแล้วเกิดคันหน้าเขาเบรกเราเบรกแล้วพื้นมันลื่นเนี่ยก็อาจจะถลายไปชนได้นะครับที่จุดพักตรงนี้นะครับเราขับมาระยะทางประมาณ15กิโลเมตรแล้วก็ตอนนี้ระยะทางเพิ่มขึ้นมาเป็น40กิโลเมตรก็คือได้ระยะทางกลับคืนมา20กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 42% ก็คือได้คืนมาแล้ว 6% คือพอมันเป็นฝาครอบอยู่เนี่ยก็ดูยากอยู่นะครับอุณหภูมิยังขึ้นมาที่58-60องศานะครับคือคันนี้มันรีเจนค่อนข้างเบานะแสดงว่าเขาก็ใช้เบรกช่วยในระดับหนึ่งนะครับขนาดว่าเมื่อกี้ที่ขับลงมาผมพยายามไม่แตะเบรกเยอะนะครับอุณหภูมิก็เพิ่มขึ้นมา60องศาแต่60องศานี้ก็ยังไม่ได้ถือว่าสูงนะครับถ้าไม่มีรีเจนนะผมว่าน่าจะขึ้นเป็น100ถ้าเราเลี้ยงเบรกลงมาเรื่อยๆนะครับอุณหภูมิช่วงตรงกลางนี้นะครับที่มันเป็นกระทะเนี่ยก็ร้อนตามอยู่นะครับ50กว่าองศาแล้วก็ดูที่อุณหภูมิจานเบรกหลังนะครับประมาณ54-55องศาตรงขอบเนี่ย67องศานะครับถ้าดูอุณหภูมิรอบคันตอนนี้นะครับก็จะร้อนอยู่ช่วงล้อนะที่เราขับลงมาแล้วมันใช้เบรกนะครับสำหรับอุณหภูมิประมาณ50-60องศาตอนนี้ก็ไม่ได้ถือว่าสูงมากนะครับหลังจากที่ได้วัดอุณหภูมิจานเบรกดูนะครับก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้ตอนแรกนะนึกว่าถ้าเราไม่แตะเบรกเยอะเนี่ยปล่อยให้รีเจนทำงานจานเบรกมันจะไม่เพิ่มอุณหภูมิขึ้นมากนะครับแต่นี่ก็อยู่ประมาณ60องศาก็อาจจะมีเพิ่มในบางช่วงที่ผมแตะเบรกนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยผมปล่อยให้รถมันใช้งานรีเจนนะครับเมื่อกี้ก็ลงเนินมาค่อนข้างยาวพอสมควรทีนี้ก็ลงไปจนสุดเลยนะครับไปถึงจุดที่ซื้อตั๋วแล้วค่อยวัดอุณหภูมิจานเบรกดูอีกทีหนึ่งสำหรับเส้นทางดอยอินทนนท์นะครับถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลแล้วก็รถเยอะๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยน่าห่วงสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นการลงทางลาดชันแล้วก็สลับกับทางวิ่งแบบยาวๆนะครับตัวจานเบรกเนี่ยมันก็มีช่วงเวลาให้ได้ระบายอุณหภูมิออกไปนะครับไม่ได้สะสมหนักมากแต่ถ้าเรามีรถอยู่ข้างหน้าเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วเราแตะเบรกเพื่อชะลอความเร็วเป็นส่วนใหญ่นะครับแบบนั้นจานเบรกมันจะร้อนนะครับถ้าเป็นรถน้ำมันก็เบื้องต้นก็อาจจะใช้ engine เบรกช่วยไปก่อนนะครับถ้าไม่พอแล้วเราก็ค่อยเหยียบเบรกช่วยนะครับตอนนี้เราได้ไฟกลับมาประมาณ 9% แล้วนะครับ
วิ่งมาเกือบ30 กิโลเมตรแล้วก็ระยะทางเนี่ยจาก120เพิ่มขึ้นเป็น150 กิโลเมตรละตัวเลขระยะทางที่เพิ่มกลับมาก็30 กิโลเมตรนะครับรู้สึกว่าระยะทางที่เราขับมากับระยะทางที่ได้เพิ่มกลับมาเนี่ยมันใกล้เคียงกันเลยนะขับมาประมาณ29 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ได้ตัวเลขระยะทางกลับขึ้นมา30 กิโลเมตรเราขับลงมาระยะทางเกือบ40 กิโลเมตรนะครับได้แบตเตอรี่กลับคืนมา 8% แล้วก็ระยะทางเพิ่มขึ้นมาเป็น147 กิโลเมตรก็ระยะทางเพิ่มขึ้นมา27 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปวัดอุณหภูมิจานเบรกอีกสักครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้อยู่แค่40 กว่าองศาเพราะว่าช่วงท้ายๆนะครับเวลาที่เราขับลงจากดอยอินทนนท์เนี่ยมันจะเป็นทางลาดซะส่วนใหญ่นะมันจะไม่ได้ชันมากตลอดนะครับทีนี้เวลาที่เราขับแล้วก็ปล่อยไหลมาได้เรื่อยๆเนี่ยขับทางยาวๆนะครับมันก็ได้ลมเนี่ยมาช่วยระบายอากาศไปด้วยเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกเราอยู่ที่40-50 องศานะครับสูงสุดก็อยู่ประมาณแถว60 องศาตอนที่ผมลองให้ดูช่วงที่มันชันๆนะครับตอนนี้ขับลงมาใกล้จะถึงแยกดอยอินทนนท์แล้วนะครับตอนที่เราขับมาเนี่ยจุดนี้แบตมีประมาณ 75% แล้วเราก็ขับขึ้นแล้วก็ลงเนี่ยระยะทางรวมประมาณ90 กิโลเมตรนะครับตอนนี้แบตเหลือ 42% ก็ใช้ไฟไปประมาณ 33% นะครับก่อนขึ้นมี 75% ช่วงแถวๆนี้นะครับที่ผมถ่ายให้ดูเราขับลงมาเนี่ยได้ไฟคืนตอนนี้แบตเพิ่มขึ้นมาเป็น 42% วิ่งไประยะทาง90 กิโลเมตรพอเอาตัวเปอร์เซ็นต์มาเทียบดูกับระยะทางมันก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่นะครับก็คือใช้แบตไปประมาณ 33% กับระยะทาง90 กิโลเมตรตกก็คือประมาณ 1% นะวิ่งได้สัก3 กิโลแล้วก็สำหรับแบตเตอรี่ที่เหลือ 42% เนี่ยระยะทาง140 กิโลเมตรเราต้องขับกลับไปที่เชียงใหม่เป็นระยะทาง67 กิโลเมตรคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับตอนแรกผมก็ลุ้นๆอยู่เหมือนกันนะครับว่าแบตเตอรี่เราเนี่ยมันจะเหลือพอที่จะวิ่งกลับไปหรือเปล่าก็จากเปอร์เซ็นต์แบตที่เหลือแล้วก็ระยะทางที่เหลือคิดว่าไม่น่าห่วงเลยนะครับคือตอนแรกผมนึกว่าวันนี้จะได้ตัวแปลงหัวชาร์จนะที่จะชาร์จ DC มาด้วยปรากฏว่าตัวแปลงยังไม่มานะครับทำให้ก่อนที่เราจะออกเดินทางจากปั๊มปตทเนี่ยเป็นการชาร์จ AC นะครับแล้วก็คันนี้ก็ดีตรงที่ว่าชาร์จ AC ได้แรงถึง7 กิโลวัตต์เลยนะครับผมดูจากหน้าตู้ปตทเนี่ยแต่จะชาร์จให้ได้7 กิโลวัตต์คือเราต้องดับเครื่องแล้วก็ล็อกรถด้วยนะครับถ้าเราอยู่ในรถเนี่ยถึงแม้จะกดดับเครื่องเฉยๆมันจะอยู่ประมาณ3 ถึง 3.5 กิโลวัตต์นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 36% เท่ากับตอนที่เราอยู่บนดอยอินทนนท์นะครับอันนี้เราขับลงมาประมาณ65 ถึง 67 กิโลเมตรแล้วนะครับก็เท่ากับว่าระยะทางที่เราขับลงมาเนี่ยเราได้การรีเจนไฟกลับเข้าไปที่แบตมาด้วยทำให้เราวิ่งได้ระยะทางตั้ง67 กิโลเมตรนะครับแบตถึงจะกลับมาเหลือ 36% เท่าเดิมกลับมาถึงที่เชียงใหม่แล้วนะครับระยะทางที่ขับไปทั้งหมดวันนี้ 235.6 กิโลเมตรขับจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปดอยอินทนนท์แล้วก็ขับกลับมาที่เชียงใหม่นะครับโดยที่ไม่ต้องชาร์จแบตระหว่างทางแล้วก็วันนี้เรามีคนขับแค่คนเดียวนะครับไม่ได้บรรทุกน้ำหนักแล้วก็ไม่ได้มีผู้โดยสารแบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ 18% ระยะทางบนหน้าจอเหลืออีก61 กิโลเมตรนะครับถ้าชาวเชียงใหม่หรือภาคเหนือตอนบนนะคะสนใจอยากดูรถวู่หลิงบิงโกวู่หลิง AEV ของเรานะคะขอเชิญที่โชว์รูมที่หน้าสนามกอล์ฟลานนาเลยนะคะมีน้องๆเซลล์ทั้ง3ท่านคอยดูแลนะคะขอบคุณค่ะ
floating coast to coast, Bahamas to Puerto Rico. It don't matter if I'm lost because I know when I'm with you I'll know. When I'm with you I'll know. Just riding waves 'cause I know no matter where the tide goes, the sun is on my face. และสำหรับการชาร์จอู้หลิงบิงโกที่นอกสถานที่นะคะเช่นตามตู้ชาร์จต่างๆเนี่ยถ้าเป็นการชาร์จ AC นะคะก็จะมีปลั๊กแปลงซึ่งก็ขนาดไม่ได้ใหญ่อะไรนะแต่ถ้าสมมุติว่าชาร์จ DC เนี่ยก็จะใช้เจ้านี่นะคะตัวแปลงซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองชาร์จ DC กันตัวปลั๊กแปลงนะคะก็ถือมือเดียวได้อยู่แต่ถามว่าน้ำหนักมีไหมก็ถือว่าหนักพอสมควรนะคะแต่ก็ถือมือเดียวไหวปึ๊บมันดังแก๊กเนี่ยก็คือตัวล็อกเขาจะเกาะกับที่ตัวรถแล้วเล็งดีๆแล้วก็ต้องให้มันพยายามเนี่ยขนานถ้ามันเอียงลงไปมากมันก็จะเสียบยากทีนี้ในการเสียบเข้าไปก็ต้องพยายามดันให้มันขนานน่าจะได้แล้วตรงด้านล่างเนี่ยชนละนี่ได้ละถูกปะก็เนี่ยก็ล็อกแล้วโอเคอันนี้พอดีแล้วคือถือว่าได้แล้วนะคะทีนี้ต้องลองกดปุ่มตรงนี้ดูทีนี้ถ้าเสียบเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กดปุ่มไฟมีการกระพริบตามปกตินะคะอันนี้ก็ค่อยไปทำจัดการในแอปเพื่อที่จะเริ่มต้นการชาร์จนะคะสำหรับการชาร์จ AC นะคะอย่างเช่นชาร์จที่สถานีชาร์จในห้างอย่างเงี้ยก็จะเป็นตัวแปลงตัวนี้นะคะเราก็จะเสียบเข้าไปที่รูแบบตรงๆเลยนะคะก็จะได้ยินเสียงแก๊กตรงนี้ก็ตัวล็อกเนี่ยก็ล็อกกับตัวรถเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยเอาสายชาร์จของตัวตู้ชาร์จมาเสียบอีกทีนึงแล้วก็ดูที่ตรงนี้นะครับตรงเนี้ยพอมันล็อกกับตรงพอร์ตชาร์จแล้วมันก็จะขยับดึงออกไม่ได้แล้วก็จะมีตรงนี้ที่เราเห็นเป็นสีเงินเนี่ยเวลาที่เราล็อกรถนะครับไอตัวเงินเนี่ยมันจะแทงออกมาตรงนี้ทำให้ตรงเนี้ยไม่สามารถปลดล็อกอย่างนี้ได้นะครับก็เป็นการกันไว้เวลาที่เราชาร์จอยู่จะได้ไม่ถูกปลดตัวนี้ออกมานะครับแล้วสมมติว่าชาร์จเสร็จเรียบร้อยนะคะการถอดก็คือกดสวิตช์ตรงนี้นะคะเพื่อปลดล็อกกดตัวล็อกแล้วก็ค่อยๆขยับดึงออกมาได้เลยค่ะโดยตัวรถนะคะก็มีตัว portable charge มาให้ด้วยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยหัวชาร์จเป็น GPT อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้ปลั๊กแปลงนะคะเสียบได้เลยแล้วก็อีกปลายด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวหัวปลั๊กทั่วไปซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถชาร์จได้ที่ 2-2.5 กิโลวัตต์นะคะแต่ถ้าใครซื้อ Icon Package เนี่ยทางแบรนด์เขาก็จะมีให้เป็นตัว Wall Box ที่บ้านซึ่งอันนั้นเนี่ยก็คือจะชาร์จได้ความแรงเต็มตามสเปคที่รถรับได้นะคะชาร์จ AC อยู่ที่ 7 กิโลวัตต์เดี๋ยวไปลองเสียบกันนี่นะคะพอเสียบพอดีเนี่ยจะได้ยินเสียงกิ๊กนะคะก็เรียบร้อยตอนนี้ลองชาร์จกับตู้ของ MEA นะครับที่แบตเตอรี่ 19% เนี่ยกำลังไฟก็เข้าอยู่ประมาณ 39-40 กิโลวัตต์นะครับถ้าเราเอา326คูณกับ-120มาลองชาร์จของ EV Station อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ที่แบตเตอรี่ 20% เนี่ยกำลังไฟเข้าสูงสุดอยู่ที่ 40.4 กิโลวัตต์เท่าที่ดูนะครับคันเนี้ยชาร์จได้สูงสุดก็จะอยู่ประมาณ40ไม่ถึง41กิโลวัตต์นะครับลองชาร์จกับตู้150กิโลวัตต์ของ Elex นะครับกำลังไฟก็ได้สูงสุดอยู่ที่40กิโลวัตต์แรงดันอยู่ที่326โวลต์กระแสไฟก็จะอยู่ที่123แอมป์นะครับหลังจากที่เราได้ใช้งานเจ้าวู่หลิงบิงโกนะครับทั้งขับทางไกลขับขึ้นเขาแล้วก็ขับในเมืองโดยรวมผมว่าคันนี้มันทำได้ดีเลยนะครับในรถไซส์ขนาดนี้นะ
ทั้งขับทางไกลเนี่ยอย่างเช่นที่เราขับไปโคราชนะครับคือผมว่าช่วงล่างเนี่ยกำลังโอเคเลยคือมันไม่ได้นุ่มเกินไปแล้วก็ไม่ได้แข็งจนเกินไปนะเบาะที่ให้มาเนี่ยก็นั่งสบายนะครับขับทางไกลไปโคราชเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันเมื่อยหลังหรือเมื่อยล้าสักเท่าไหร่เลยนะที่เราขับไปแล้วก็ที่ผมขับไปกับดอยอินทนนท์นะครับอันนั้นก็รู้สึกว่าโอเคดีใช่พอนั่งแล้วเนี่ยเบาะของผู้โดยสารนะคะก็ไม่ค่อยดันศีรษะสักเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างสบายนะคะถ้าเป็นเบาะของผู้โดยสารเนี่ยก็จะเป็นการปรับแบบแมนนวลก็คือสามารถเลื่อนหน้าหลังได้แล้วก็ตัวเบาะหลังเนี่ยก็คือสามารถปรับเอนได้ปรับได้เท่านี้โดยส่วนตัวคิดว่าดีไซน์ของเบาะเนี่ยส่วนตัวเองนั่งแล้วก็ถือว่าค่อนข้างโอเคในส่วนของการขับขี่นะครับที่เราได้ลองขับไปต่างจังหวัดเนี่ยผมว่ามันก็ทำได้โอเคนะอย่างเช่นเราขับไปโคราชเนี่ยขับความเร็ว100-120นะครับรถก็ยังให้ความรู้สึกว่ามันนิ่งดีนะในความรู้สึกของรถไซส์ขนาดนี้นะครับอาจจะไม่ได้เอาไปเทียบกับรถขนาดใหญ่อันนั้นมันจะต้องนิ่งกว่าแต่โดยรวมที่เป็นรถไซส์เล็กขนาดนี้ที่เราเคยขับมาก่อนหน้านี้ก็มีลูมินนะคันนี้มันนิ่งกว่านะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชอบนะครับพวงมาลัยปรับสูงต่ำได้ไม่เมื่อยแขนนะครับเพราะเราเคยขับรถที่เป็นไซส์เล็กขนาดเนี้ยแล้วมันปรับพวงมาลัยไม่ได้เลยนะครับขึ้นลงอย่างเงี้ยขับไปนานๆเราจะรู้สึกว่าเมื่อยส่วนแขนเลยนะคันนี้เขาก็สามารถปรับได้นะสำหรับการขับความเร็วในต่างจังหวัดนะครับคือเวลาที่เข้าโค้งในคันนี้นะครับถ้าความเร็วเกินสัก80กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยแล้วมันเป็นโค้งที่มันหักโค้งมากๆอาจจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าความเร็ว60-70เนี่ยโอเคเลยแต่ถ้าเป็นโค้งกว้างๆนะครับเราขับมาความเร็ว100เนี่ยก็ปกติเลยนะมันไม่ได้รู้สึกว่าวิวหรืออะไรนะครับยิ่งถ้าเรานั่งกันมาสัก 2-3 คนมีน้ำหนักช่วยกดก็อาจจะรู้สึกมั่นใจขึ้นไปอีกในส่วนของแอร์คันนี้นะครับผมว่ามันก็เย็นดีนะเมื่อวานตอนกลางคืนที่ขับกลับมานี่เปิดเบอร์ 1นะครับเอาความเย็นแบบลดต่ำสุดเลยก็ยังรู้สึกหนาวอยู่บางช่วงต้องกดปิดแอร์ไปด้วยเลยใช่ก็ต้องบอกว่าวันที่เราขับเนี่ยมันจะมีฝนอยู่เรื่อยๆนะคะก็คืออากาศข้างนอกเนี่ยไม่ได้ร้อนอยู่แล้วด้วยประมาณ25-26องศาใช่แต่ว่าแอร์เองนี่ก็ถือว่าค่อนข้างเย็นเลยแล้วก็เวลาที่เราชาร์จแบตนะครับถ้าเราชาร์จเร็ว DC เนี่ยแอร์ก็เย็นปกติเลยนะครับผมดูจากเวลาที่ชาร์จแบตเนี่ยเราสามารถเปิดแอร์ไปด้วยแล้วก็ชาร์จแบตไปด้วยได้แล้วก็ผมดูกำลังไฟที่เวลาเราชาร์จแบตนะมันจะแยกกันนะครับถึงแม้เราจะเปิดแอร์ไปด้วยแล้วก็ชาร์จแบตไปด้วยมันก็ไม่ได้ไปทำให้ชาร์จแบตช้าลงนะครับสำหรับคันนี้กำลังไฟที่หน้าตู้มันจะเพิ่มขึ้นเพราะเขาจะเอามาจ่ายให้กับตัวแอร์แต่ถ้าเราปิดแอร์กำลังไฟมันก็จะลดลงเพราะว่ากำลังไฟในส่วนที่มาจ่ายให้คอมแอร์มันถูกตัดออกไปนะครับเท่าที่ได้ลองชาร์จแล้วก็ลองดูการใช้ไฟก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนถ้าเวลาเราชาร์จ AC อันนั้นผมรู้สึกว่าถ้าเราอยู่ในรถเราเปิดแอร์ไปด้วยมันจะไม่ค่อยเย็นแล้วก็กำลังไฟในการชาร์จมันจะแทบจะลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยการใช้งาน AC ก็น่าจะเป็นการชาร์จที่บ้านนะคะก็คือกลับถึงบ้านแล้วก็เสียบชาร์จแล้วเราก็เข้าบ้านแล้วเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่จะนั่งอยู่ในรถระหว่างรอชาร์จ AC เนี่ยก็จะค่อนข้างน้อยแล้วก็ในส่วนของการชาร์จไฟ DC นะครับคันนี้ที่เขาเคลมว่าชาร์จ 30-80% ใช้เวลา30นาทีที่เราได้ลองดูก็อาจจะอยู่ประมาณนั้นนะครับอาจจะมีช้ากว่าเล็กน้อยเป็น 35-40 นาทีเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเวลาที่เราขับมาไกลๆถ้าแบตมีอุณหภูมิสูงหน่อยมันอาจจะชาร์จได้ช้าลงนะครับแต่ก็ถือว่าทำได้ใกล้เคียงนะครับประมาณอยู่ในช่วง 30-40 นาทีสำหรับแบต 30-80% ซึ่งผมเลยคิดว่าเวลาที่เราชาร์จแบตเต็ม 100% เนี่ยถ้าเราเดินทางไกลๆสักประมาณไม่เกินสัก250กิโลเมตรเนี่ยแล้วเราก็ชาร์จเพื่อจะเดินทางกลับอันนี้อาจจะใช้เวลาสักประมาณ1ชั่วโมงนะครับชาร์จให้มันกลับขึ้นไป 80-90% แล้วก็เดินทางกลับอันนี้โอเคแต่ถ้าเราจะเดินทางไกลที่มากกว่านั้นอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับเพราะมันจะต้องใช้เวลาการชาร์จแต่ละจุดต่อๆกันไปแบบนานขึ้นเรื่อยๆส่วนตัวผมเลยคิดว่าคันนี้เดินทางสักประมาณไม่เกิน300กิโลเมตรเนี่ยกำลังโอเคชาร์จสักครั้งหนึ่งครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงเต็มที่นะครับเชงเลยมองว่าอู้หลิงบิงโกเนี่ยเหมาะกับการเป็นรถซิตี้คาร์นะคะก็ขับในเมืองหรือจะขับข้ามจังหวัดเนี่ยก็ระยะทางแบบ100กิโลเมตรอะไรเงี้ยเพื่อที่ว่าเราเดินทางไปเดินทางกลับแล้วก็กลับมาชาร์จที่บ้านอันเนี้ยน่าจะเหมาะและสำหรับเครื่องเสียงนะคะหลังจากที่ลองเปิดเพลงหลายๆแนวเนี่ยรู้สึกว่าเสียงของนักร้องเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะคะก็มีความคมชัดแล้วก็ได้ฟีลดีส่วนเรื่องของเบสแล้วก็ซับเนี่ยอันนี้ก็ให้มาจำกัดนะคะอันนี้ก็ถ้าใครชอบแนวแบบล็อกๆเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบไม่ใช่แนวแต่ว่า
มีหลายๆแนวเลยที่ฟังแล้วเนี่ยเสียงค่อนข้างโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจคันนี้นี่ก็อยากให้ไปลองเทสต์ไดรฟ์แล้วก็ลองฟังกันดูค่ะขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้กันมาถึงตอนนี้เลยนะคะก็ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์คลิปนี้กดติดตามช่อง CG Go นะคะแล้วก็พวกคุณสามารถสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติมได้ด้วยการเป็นสมาชิกของช่อง CG Go นะคะก็จะมีปุ่มสมัครอยู่ข้างๆปุ่มติดตามนะคะอันนี้ก็เลี้ยงน้ำเลี้ยงขนมหรือว่าช่วยค่าชาร์จไฟระหว่างทางให้เราได้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณครับ โอ้0%ผมไม่รีเจนด้วย โอ้โหนึกว่าจะวิ่งลงแล้วก็รีเจนได้ จบกัน คือเลี้ยวไปแน่ๆครับ แต่ว่ามันเข้าไม่ได้ ทำไมเข้าไม่ได้นะ มันเร่งไม่ได้แล้วไง ครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มันรถแบตหมดซ้ายเข้าไป ซ้ายอีก ซ้ายอีก ซ้ายอีกพี่เขายังมาช่วยอยู่เหรอ ไม่ มีคนช่วยแล้วพี่คะช่วยหน่อยค่ะแบตหมด แบตหมด ขึ้นเนิน แป๊บนึงครับแป๊บนึงเดี๋ยว1 2 3ตรงไป ตรง ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมเข็นไปกันขอบคุณครับ ร่วมเสียงไทยในทุกการเดินทาง